ผมได้ปรมาจารย์ร็อก3 คนเลยนะมานั่งคุยให้คุณฟังตั้งแต่เราเกิดมาแล้วแม่งรู้จักคำว่าร็อกจะมีศัพท์หรือมันมีคำหรือประเภทของร็อกอะไรอย่างเงี้ย80 90ก็จะเริ่มมีสปีดเมทัลเป็นมี thrash metal มี death metal 90ก็อย่างที่เห็นก็คือ alternative กับ grunge alternative มันซาไปนูเมทัลขึ้นมาทำลายเดียวกันกับ metalcore ก็มาด้วยเอาละเริ่มยากไปเรื่อยๆนะรัสบาทจริงๆแล้วสมาชิกวงมันเกิดมาจากการที่เขาเล่นแจ๊สกันอ๋อเหรอครับใช่ครับเหมือนสมัยก่อนที่วันนึงอีโมมาทุกคนหวีเป๋หมดเลยทุกคนต้องหวีเป๋เสื้ออะไรสก๊อตใช่หน้าตามึงไม่ให้มึงก็ตัดอ้อยนี่แหละคุณอาจจะเห็นว่าพวกเราดูแต่งกายชุดดำสักเต็มตัวหน้าตาไม่ค่อยน่าไว้ใจแต่พฤติกรรมของเราไม่ใช่คนชอบความรุนแรงอยู่บ้านเลี้ยงแมวครับวอร์มเรคคอร์ดอะไรปลุกไฟครับพี่เด็กๆที่วันนี้เมื่อก่อนเนี่ยต้องรอโอกาสในการเล่นไม่กี่ครั้งในการที่จะปล่อยเพลงแบบนี้เขาไม่สามารถจะอยู่ในกลุ่มเมนสตรีมได้ผมอยากให้เป็นเพลงแนวหนักที่เราอยากได้ยินไม่เสียตัวตนของวงที่ผมเอามาวงเขาเป็นแบบไหนเราจะไม่เปลี่ยนจะทำทุกปีแล้วมันจะต้องให้ดีขึ้นทุกปีจะเป็นงานเฟสอินเตอร์แบบอินเตอร์ที่ผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีวงต่างประเทศเยอะมากๆสายร็อกเมทัลจะต้องมาอยู่ในงานเดียวกันเราไม่แค่ได้สร้างแค่เฟสติวัลนะเรากำลังสร้างคอมมูนิตี้อันนี้เป็นคำถามที่ผมตอนแรกตั้งใจจะถามนะหลายๆคอนเสิร์ตร็อกที่ไปเนี่ยคนตีกันเนี่ยงานล่มเนี่ยครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะพี่ถามพี่ร็อกอารามถ้าไม่รวมออนไลน์ก็เป็นครั้งที่6ครับแสดงว่ามีออนไลน์ด้วยออนไลน์ตอนช่วงโควิดตอนช่วงโควิดเราก็ทำด้วยแต่เราทำตอนนั้นเราทำเสร็จแล้วเราก็เอาให้คนร่วมเข้ามาบริจาคในการที่เอาเงินบริจาคไปช่วยเหลือคนที่เจอประสบภัยตอนนั้นมีมูลนิธินึงครับมันเขารับเงินเนี่ยเพื่อจะเอาไปซื้อของเนี่ยแจกพวกชาวบ้านคนในสลัมฮะที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงตอนช่วงโควิดอะไรเงี้ยเพราะนั้นพวกข้าวพวกอะไรมันหาซื้อยากเนี่ยก็เลยทำตรงนี้มาเราก็แบบเอาเงินก็คือเราก็เรียรายเอาเบอร์บัญชีตั้งไว้แล้วก็ให้คนโอนเข้าตอนนั้นคือเราบันทึกเทปก่อนบันทึกเทปก่อนปุ๊บแล้วก็เราก็ออนไลน์2 วันครับก็มีหลายวงเลยฮะซึ่งทำออนไลน์อยู่กี่ปีเดียวแต่ว่าทางวอร์มก็จะมีรายการอยู่รายการชื่อรายการ Warm Live Section ก็คือเราจะทำที่ออฟฟิศวอร์มเนี่ยนะฮะใช่ครับแล้วก็เราก็จะถ่ายทุกวันจันทร์เป็นไลฟ์สดนะฮะทุกวันจันทร์ก็คือจะออนแอร์ก็จะมีพวกสายพวกอันเดอร์กราวด์สายหนักอะไรเงี้ยออนแอร์อยู่ทุกวันจันทร์ผมอยากรู้ถ้าสมมุติว่าอันนี้ถามแบบเป็นคนชอบฟังเพลงแต่ไม่ได้ตามเพลงหนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความเคารพแต่อยากรู้สมมุติถ้าไม่ใช่เฟสติวัลอย่างร็อกอารามอย่างเงี้ยอย่างวงพี่เจมส์เงี้ยเวลาเล่นปกติสถานที่เล่นที่ประจำที่เราแบบได้ไปเล่นบ่อยๆมันคือเล่นที่ไหนอะไรยังไงพี่สมมติแบบดนตรีร็อกพวกเนี้ยสมมติถ้าวงเพิ่งจะเริ่มต้นก็จะมีร็อกผับครับมีอิมมอร์ทัลบาร์หรือไม่ก็จะงานพวกแบบว่าเด็กรวมกลุ่มแล้วก็จัดกันเองไปเล่นตามแบบเช่าสถานที่จัดเดี๋ยวนี้ก็จะเล่นไลท์เฮาส์เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบเช่าผับเล่นรัชดาซอย4บ้างซอย8บ้างข้าวสารบ้างแล้วแต่ประมาณนี้หมายถึงว่าเป็นลักษณะปิดเป็นงานใช่ครับแล้วก็เก็บบัตรเองคนเยอะไหมหมายถึงแบบกระแสของเฮฟวี่หรือมันผมว่าแล้วแต่ยุคสมัยเนาะช่วงตอนที่มันยุค 2000 ที่มัน2000มากโอ้โหนั้นคนเยอะมากครับเยอะมากครับไปเปิดที่รัชดาซอย4ขายบัตรกันเองนี่คือโหใช่ขายดีแล้วคนให้การตอบรับดีมากผมยกตัวอย่างนะพี่เมย์นะสมมติทีป๊อปเนี่ยคนเนี่ยก็จะไปดูไปกรี๊ดไปอยากใกล้ชิดไอดอลของเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างสายเราอย่างเงี้ยนอกจากดนตรีหนักๆเขาไปทำอะไรกันฮะปลดปล่อยมีเรื่องความปลดปล่อยทั้งเรื่องเขาเรียกอะไรแล้วก็ไปดูฟังเพลงของศิลปินนั้นๆด้วยไปซื้อเสื้อผ้าของศิลปินนั้นๆด้วยแล้วก็ซื้อแผ่นเสียงไม่ว่าจะเป็นพวกกับซีดีต่างๆนานาเนี่ยครับของพวกนี้บางทีมันหาซื้อตามร้านไม่ได้ครับเดี๋ยวพูดจังบางวงในสมัยยุคที่เป็นซีดีอยู่เนี่ยวงพวกนี้ก็จะขายพวกนี้ด้วยตามงานด้วยครับก็คือจะก๊อปแผ่นแล้วก็วางเสื้อขายด้วยอะไรเงี้ยนอกจากว่าจะไปแบบสมัยยุคก่อนเลยมันจะไปฝากตามร้านน้องท่าประจันร้านพี่เปียกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเทปอันนี้กราวเทปใต้ดินครับเทปใต้ดินเนี่ยเราก็จะไปหาซื้อตามร้านพวกเนี้ยที่แบบว่า
เขาขายเทปที่แยกออกไปจากเทปค่ายใหญ่หรืออย่างที่ไหนนะมันจะมีที่แฮปปี้แลนด์จะมีร้านหนึ่งเมนูเพลงครับเมนูเพลงแล้วก็ที่รามอินทราจะมีอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านสายแบบคือเข้าไปนี่ก็โอ้โหแบบฟอนต์ลายไม้อ่ะฟอนต์ร้านอะไรเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็จะรับแผ่นเสียงที่เป็นแบบแนวพวกนี้มาโดยตรงอะไรเงี้ยเดธฮาร์ดคอร์เดธเมทัลพวกอะไรเงี้ยมาก็มันมีจริงๆมันมีกลุ่มพวกนี้มีอยู่นานแล้วนะครับตั้งแต่ยุคประมาณ90 80 90ใช่ครับคือมันค่อยๆเดินทางมาใช่แต่เป็นกลุ่มเล็กมากกลุ่มเล็กมากแต่วันนี้เหมือนมันโตขึ้นนะใช่ไหมฮะเพราะว่าเอางี้คนดูน่าจะรู้อยู่แล้วแหละแบบอย่างพี่เจมเนี้ยเฮดแบงคอกก็แบบผมรู้สึกว่าเติบโตขึ้นเยอะใช่ไหมฮะมีคนตามเยอะขึ้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมเพราะว่าเราผสมกันหลายอย่างเมื่อก่อนเมทัลล้วนหรือว่าเพลงร็อกหนักๆคือวันนี้มีร็อกเป็นสตรีมผสมด้วยก็เลยมีแฟนเพลง2กลุ่มมาเจอกันมันคือเป้าหมายเราอยากให้คนเมนสตรีมมาเจอกับเพลงเมทัลอยู่แล้วเราก็เลยแบบไปดึงคนตรงนั้นเข้ามาด้วยครับแล้วถ้าเกิดสมมุติในงานร็อกอารามเนี่ยเราจะเจอบรรยากาศที่พี่เมย์กับพี่โอ๊คเล่าแบบนั้นไหมครับมีขายซีดีเจอเชลฟ์ลายไม้เจอในงานร็อกอารามเราจะเจออะไรบ้างปีที่แล้วมันมีครับมันมีก็คือวงทุกวงที่มาก็จะมีบูธขายเสื้อครับแล้วก็มีร้านที่เป็นขายพวกอะไรนะสร้อยพวกอะไรเงี้ยนะพวกของพวกก็จะเป็นพวกที่เป็นคอมมูนิตี้ของชาวร็อกใช่เราจะได้เห็นบรรยากาศในงานร็อกอารามในทุกๆปีตลอดซึ่งครั้งล่าสุดที่กำลังจะจัดคือ14กุมภาใช่ครับปีหน้าปี2026ใช่ครับแต่ย้ายที่ใช่จากตอนแรกเป็นโกดังท่าเรือใช่ครับไปที่ไหนนะครับพี่ไปที่ ESC Park รังสิตเหตุผลที่ย้ายที่เพราะว่าจริงๆมันมี2เรื่องนะมันมี2เรื่องเอาเรื่องแบบที่เอาเรื่องที่คุยได้ก่อนนะก็คือพอสถานการณ์นะตอนนี้ครับสถานที่ของโกดังสเตเดียมคลองเตยเป็นที่ราชการพอมันมีปัจจัยในการจัดงานแล้วก็บวกกับสถานการณ์ณตอนนี้ที่เราต้องไว้อะไรในการทำงานจัดการมันก็จะพอมันเป็นเรื่องราชการการจัดการนะครับมันก็จะลำบากเข้มงวดขึ้นเข้มงวดแล้วก็บวกกับสถานที่ที่มันแบบมันไม่สามารถรองรับคนที่เราอยากจะได้กับคอมมูนิตี้ที่เราอยากให้เกิดคือเวลาผมจัดงานกับพี่โอ๊คผมจะคำนึงเสมอว่าจุดพลาดที่เราเคยมีมันมีอะไรบ้างจุดที่เราอยากเสริมในปีต่อไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับผมอยากทำให้มันเกิดขึ้นในทุกๆปีอยากให้มันดีทุกๆปีผมก็เลยบอกเฮ้ยพี่ข้อเสียของจุดนี้มันมีอะไรวะพี่ถ้าสมมติเราเปลี่ยนมันจะดีกว่าไหมเราก็จะเอาข้อพวกนี้แล้วก็มาเปรียบเทียบสุดท้ายแล้วก็ได้บทสรุปว่าเฮ้ยไปที่ ESC Park ดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าด้วยทราฟฟิกในการที่จะรองรับคนได้มากขึ้นด้วยคอมมูนิตี้ที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ด้วยในการทำงานเมเนจเมนต์ต่างๆอยากให้มันโฟลว์ในการจัดงานนี้ครับอย่างปีล่าสุดเมื่อที่จัดไปที่ผ่านมาเนี่ยคนประมาณเท่าไหร่พี่เมย์ครับพี่โอครับ7,000ครับตรงโกดังท่าเรือมันได้เหรอพี่ก็มีความหนาแน่นมากๆแย่งกินแย่งใช้กันสุดๆผมเคยไปจัดงานแบบเป็นงานมอไซค์งานสกูตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย2-3 พันผมว่าไม่แน่นแล้วนะอันนี้เรียกว่าใช้ทุกอนูครับใช้ทุกอนูจริงๆแต่มันก็แน่นไปแล้วผมรู้สึกมันแน่นไปในการแบบจะกินจะเข้าห้องน้ำจะเดินอะไรมันชนกันหมดแล้วรู้สึกเฮ้ยถ้าสมมติเป็นสเกลปีต่อไปเนี้ยมันคงจะทำแบบนี้มันน่าจะไม่โอเคแล้วล่ะคนที่มาเขาก็น่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สะดวกสบายมันไม่เอนจอยกับการมางานที่มันรู้สึกต้องมาเบียดเสียดอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยย้ายไปที่ ESC Park มันจะอยู่แถวรังสิตใช่ไหมฮะอันนั้นรับได้กี่คนพี่10,000 อัพมันมีพื้นที่รอบนอกด้วยฮะที่แบบมันจะแบบจอดรถก็ได้อะไรก็ได้อะไรเงี้ยฮะด้วยเพิ่มเติมด้วยอะไรเงี้ยซึ่งปีนี้ก็แสดงว่าตั้งใจไว้ว่า10,000 อัพแน่ๆคือตั้งใจว่าพี่เจตของเราต้องถามคนไปงานมาพี่เจตมันแน่นเอียดเลยใช่ไหมมันแน่นเลยครับปีที่แล้วคือมันแน่นมากมันเป็นเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของเฟสติวัลเมทัลแล้วก็ร็อกสายหนักครับมันไม่เคยรวมคนได้เยอะขนาดนี้มาก่อนครับแล้วคือปีแล้วมันเยอะมากแล้วมันเป็นการรวมคน culture คนที่มี taste เหมือนกันมันรวมกันในงานนี้แล้วก็ทุกอย่างมันถูก express ออกมาหมดทั้งแฟชั่น accessory ดนตรีทุกอย่างมันอยู่ในงานแล้วมันแบบมันเป็นภาพที่แบบโอเคสเต็ปต่อไปมันต้องโตกว่านี้แน่นอน
ผมชอบเวลาพี่เจตเล่าอ่ะแววตาพี่เจตเขาแบบว่ามันประกายวิ้งวิ้งจริงๆ คือผมอยู่กับพวกพี่ๆก็มาตั้งแต่แบบผมได้เล่นร่วมเล่นล็อกอารามตั้งแต่ล็อกอารามครั้งที่2แล้วก็เล่นมาทุกปีเลยก็เห็นการเติบโตแล้วอยู่กับพี่โอกับพี่เมย์ตลอดเราเห็นว่าพวกพี่เขาแบบทุ่มเทลงแรงลงกายลงใจลงเงินไปมากขนาดไหนครับผม เจ็บตัวก็เยอะครับกว่าจะมัน เจ็บตัว ใช่ครับ คือผมว่า ซีดปาก ต้องพูดนี้พี่การทำงานของเราอ่ะผมกับพี่โอ๊คมันเหมือนแบบเราเอาแพชชั่นมาเป็นจุดเริ่มต้นก่อนเราชอบเรารักมันแล้วเราก็อยากเห็นมันโตพอเราอยากเห็นมันโตเราก็อยากทำอะไรที่มันรู้สึกว่าค่อยๆโตขึ้นแต่สุดท้ายอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้สักเซสกับเรื่องทางธุรกิจแต่ว่าถามว่าตอนแรกที่ปีแรกเลยอ่ะผมยังงงกับสมเมย์เลยว่าตอนนั้นปีแรกจัดปังทอยฮะปังทอยก็เคยไปมันประมาณอย่างมากกว่า500 คนอะไรเงี้ยเต็มที่อัดกัน700อะไรเงี้ยไม่น่าถึงพันมั้งไม่ถึงสมเมย์ลงเวทีลงจอ LED ลงลำโพงแบบโอ้โหให้มันจัดเต็มคือหมายถึงเข้าไปจัดซิสเต็มใช่ครับที่ปังทอยใหม่หมดเลยใช่เพื่อให้แบบว่าซาวอะไรเงี้ยมันออกมาแบบมันแกรนด์มากขึ้นนะครับแล้ววันนั้นก็คือผมว่าน่าจะเกินกว่า700นะเป็นรอบแรกครั้งแรกที่แบบโซเอาจนแบบคนมาเสร็จแล้วอยากจะเข้าอีกแล้วบอกไม่ได้แล้วมันเข้าไม่ได้แล้วเพราะมันหายใจไม่ออกแล้วมันร้อนแบบมันร้อนแอร์ไม่พอแอร์ไม่พอครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีโหด้วยดีจนดีแบบกลับมาเติมเต็มพลังผมมากๆคือบอกเฮ้ยวันนี้เรามาถูกทางว่ะถึงมันจะเป็นแค่จุดเล็กๆนะพี่แต่มันเป็นจุดเล็กๆที่แม่งโหต่อยอดจิตใจผมมากๆเลยตอนนั้นแล้วรู้สึกเลยเฮ้ยกูจะไม่ใช่แค่ครั้งที่1ครั้งเดียวจบแน่นอนจะทำทุกปีแล้วมันจะต้องให้ดีขึ้นทุกปีคืออันนี้มันตั้งใจมาตั้งแต่ตอนนู้นใช่แล้วมันก็เดินทางมาใช่พี่เจตไปเล่นตอนครั้งที่2แล้วครั้งแรกได้ไปไหมพี่ไปครับแน่นไหมพี่โอ้ยแทบไม่มีที่ยืนก็ไม่ถ่ายใจไม่ออกจริงนะครับใช่เยอะมากอ่ะผมงงจนแบบเจ้าของร้านพี่เอสไปที่เขาบอกมาทำอีกนั่นเนี่ยชอบเลยไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้มานานมากเลยเนี่ยเด็กออกมาเนี่ยบิดเสื้อกันเลยพี่เหงื่อมันเยอะมันแบบมันร้อนมากคนเยอะมากเฮ้ยโคตรมันเลยว่ะโหพี่มันปลุกจิตใจได้แบบดีมากๆอ่ะให้คนจัดงานพูดเดี๋ยวจะหาว่าแบบคุยอะไรอย่างเงี้ยถามคนไปเล่นดีกว่าจากครั้งที่2ที่พี่ไปเล่นมันโตขึ้นยังไงบ้างพี่เจแบบเราเห็นอะไรที่มันแบบโตขึ้นบ้างครับผมก็อย่างแรกก็คือจำนวนคนดูครับแล้วก็สเตจตอนแรกเป็นปาร์กิ้งทอยครั้งที่2ย้ายไปจัดที่ไลฟ์ของ RCA ครับมันก็ขยายสเกลแล้วเพราะสถานที่ที่เป็นแบบมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูเป็นสถานที่ที่เหมาะกับจัดคอนเสิร์ตขนาดสเกลกลางมากขึ้นนะครับก็คนก็ยังเต็มจำนวนอยู่ดีถ้านับได้ก็จะวันนั้นก็น่าจะ1,000 คนที่นั่นมันจุได้ 1,500ที่ไลฟ์ของ RCA 1,500 คนก็แน่นอีกแล้วก็พอ2ครั้งแล้วก็โดนโควิดครับแอบเสียดายนะพี่ตอนโควิดก็ตอนแรกจะเกิดงานหนึ่งแล้วด้วยล็อกอารามครั้งที่3ก็คือจะจัดที่อะไรนะตรงโชดีซีคุยกันเรียบร้อยทุกอย่างเจอมาตรการล็อกอัพไปปี23ก็กลับมาแต่กลับมาคราวนี้ไปที่โกดังแล้วใช่ไหมไม่ใช่ฮะยังไปที่ไวสเปซที่วิภาวดีครับแน่นไหมครับแน่นเหมือนเดิมครับแสดงว่าล็อกอารามนี่คือมันค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆถ้าพูดถึงแบบการกราฟของมันใช่นั่นแล้วก็เพิ่มเวทีข้างนอกอีก1เวทีด้วยเวทีเล็กครับผมเป็นครั้งแรกที่เริ่มเพิ่มเวทีเพราะจากตอนแรกก็คือมันจะเป็นเวทีเดียวไปเลยแล้วก็เล่นไปแบบเราจะวางไว้เวทีเดียว8 วงนะทุกปีมี8 วง9 วง10แล้วแต่ประมาณนี้เดียวนะแต่ปีนี้มันแบบอีกครั้งนี้เนี่ยโหเดี๋ยวจะมาคุยตรงนี้นะแต่ครั้งนั้นคือ8 วงตั้งใจไว้ใช่แต่สุดท้ายพอปีตอนที่เราไปจัดไวท์สเปซนะครับจาก8 วงเราก็เพิ่มเวทีข้างหน้าเวทีเล็กเพิ่มขึ้นอีกมาอีกประมาณ 5-6 วงก็เริ่มก็เริ่มเยอะขึ้นนะใช่ป่ะเยอะนะเยอะใช่ป่ะเยอะผมก็จำไม่ได้เป็น10 วงเป็น10 วงนะฮะข้างนอกนะพี่ข้างนอกใช่แล้วพออีกครั้งหนึ่งก็ต่อไปที่ปี24ใช่เราไปที่ไหนมาโกดังแล้วโกดังใช่โกดังเล่นโกดังอยู่2 ปีใช่ครับแต่โกดังรอบแรกเราก็เรื่องจัดไป2 วัน2 วันนะฮะเป็นงาน2 วันเป็นงาน2 วันเลยคือวงมันเข้ามาเยอะมากครับวงทั้งหมด50 กว่าวงเล่น2 วันแน่นทั้ง2 วันไหมพี่โอ๊ควันแรกแน่นแต่ว่า
มันเกิดเหตุอุบิเหตุคือฝนตกวันเสาร์วันแรก ครับ แล้วก็เลยทำให้แบบวันที่2ก็คนก็มาน้อยลงแต่คิดว่าด้วยความอันนึงคือพอเรามานั่งดูแล้วว่าจริงๆจัดวันเดียวก็พอเพราะว่าวันที่2แรงคนมันหมดแล้ว ใส่กันเต็ม เวลาคน วันแรก จะใส่มันซัดมันขอวันเดียวเอาให้จบ เอาให้จบมันก็เป็นครั้งแรกที่แบบมีวงต่างชาติมาเล่นในงานนี้ด้วย ครับ ก็คือแบบเอาวงจากอะไรนะญี่ปุ่นอินโด มาเลเซีย มาเลไต้หวันแต่เป็นวงที่เป็นไซส์แบบที่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอินเตอร์เนชั่นแนลที่ดังจากอะไรเงี้ยเหมือนเป็นกึ่งวงร็อกอินดี้หน่อยอะถ้าเราแบบตรงๆเป็นอินดี้เมืองนอกมาแจมกันก็จะมีวงจากอเมริกาวงอะไรอันเดทที่มาที่แบบที่น่าจะใหญ่สุดมาเล่นแล้วจนปีล่าสุดก็จัดที่โกดังสเตเดียมเหมือนเดิมแต่วันเดียวเป็นไงครับเล่าให้แบบโอ้โหอันนี้คือแบบ 7,000 คนเนี่ยอันดับแรกคือที่ผมคิดว่าขอเรื่องเดียวไม่ขอเลยอย่าให้ฝนตกปีแล้ว เพราะประเด็นเนี่ยคือล็อกอะลามอ่ะเราชอบเจอฝนเพราะเราจัดพฤษภาตลอดแล้วเราอ่ะหลีกหนีกับมันไม่เคยได้สักปีแต่พอเวลาเราจัดในฮอลล์มันไม่ต้องโดนฝนแม่งเสือไม่ตกมันไม่ตกจริงพี่พอกูจัดในพอกูหนีมึงไม่ตกนั่นครับจนเราก็ตอนนั้นก็ภาวนาโอ้โหไหว้เจ้าไหว้อะไรกันเลยแบบไปจะทิ้งทางกันเลยว่าขออย่าไม่สุดท้ายมันก็ไม่ตกมันรอดพี่รอดแล้วก็ด้วยกับบรรยากาศคนที่มางานมันกลายเป็นแบบโอ้โหวันนั้นมันดูคึกคักมากกับงานมันไลฟ์อัพมันไม่ใช่แค่แบบวงเมทัลวงร็อกเนี่ยมันคือวงร็อกที่แบบว่าคนเข้ามาดูคนหลายประเภทที่ไม่ได้ฟังหนักจริงก็มาดูได้ตอนนั้นมีบาร์บี้มาเล่นมีอะไรนะมีทรยศมีตำนานอย่างพี่คิดดอนผีบินมามาด้วยใช่อันนั้นก็เป็นกระแสเหมือนกันเพราะว่าก็คือคนไม่ได้เจอกันนานคนไม่คือก็รู้อยู่ว่าดอนผีบินเขามีคอนเสิร์ตแค่3 ครั้งครับตั้งแต่ทำอัลบั้มมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่เคยไปเล่นที่ไหนแล้วก็จนผมก็ไปเจอพี่คิดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันก็ตอนแรกก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วอยู่ดีแกทักมาว่าแกอยากจะมาเล่นว่าแกคือบอกเฮ้ยแกจำได้นะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกแต่ก็ไปซ้อมแล้วก็ไปฟอร์มวงใหม่มาเลยครับเพื่อมาเล่นงานนี้อะไรเงี้ยคือเอาจริงผมคุยคือผมอะคุยกับรุ่นน้องที่เป็นเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็น post manager ผมอะคือแม่งแบบพี่ไลน์อัพแม่งเหี้ยสุดพี่ผมอันนี้คุยกับพี่โอ๊คกับพี่เมลตรงนะมันบอกผมเองนะขอตั๋วฟรีให้ผมหน่อยได้ไหมพี่มันบอกว่าพี่ขอให้ผมหน่อยนะพี่ผมไม่อะไรอย่างเงี้ยไลน์อัพศิลปินเมืองนอกก่อนมาไงพี่4 วงนี้ไปคุยกันยังไงอะหลังจากที่มันปีนี้ครับที่เรารู้สึกเฮ้ยสำเร็จว่ะสำหรับผมกับพี่โอ๊คมันสำเร็จมากๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่ควรหยุดอยู่แค่นี้แล้วเพราะเป้าหมายและโกของผมกับพี่โอ๊คอะผมคิดมาตลอดตั้งแต่ตอนที่มันยังเล็กๆอยู่อะคิดตลอดวันนึงกูต้องทำเฟสแบบต่างประเทศให้ได้ว่ะกูต้องทำให้ได้ว่ะคือเราอยากดูบ้านเขาเราอยากดูวงแบบเนี้ยที่จะต้องยอมบินไปอ่ะทำไมเราไม่ทำเองที่ประเทศของเราเองทั้งที่ประเทศเราเองอ่ะสะดวกสบายต่างๆมากในการไม่ต้องคิดดูถ้าเอจะไปดูที่แค่วงเดียวก็ได้เป็นวงที่เราชอบจริงต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มี 3-4 หมื่นอ่ะตามค่าตั๋วค่าที่พักค่าบัตรเดินทางอะไรเงี้ยคือโอ้โหมันใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากแต่วันเนี้ยกูรวมมาให้แล้วที่นี่เลยเอามาไว้ตรงนี้แล้วในค่าบัตรที่แบบว่าโอเคมันอย่าสูงที่สุดของเราแต่ว่ามันถ้าตีมันคิดเป็นเท่าไหร่ต่อวงค่าเฉลี่ยทุกวงในงานนะพี่ตกประมาณวงละประมาณ100 กว่าบาท80 บาทเรานั่งกินกับพี่โอ๊ค80 บาท80 บาทยังนั่งรถไฟฟ้าแพงกว่านี้80 บาททั้งวงไทยทั้งวงต่างประเทศอ่ะ80 บาทจะได้ดูคนไทยเราจะได้ดูมันน่าหวาดเสียวนะในทางธุรกิจคือจริงๆทางทีมงานแล้วก็ผมกับพี่โอ๊คเนี่ยตอนประชุมอ่ะจิ้มตัวเลขให้มันรู้สึกว่าโอเคที่สุดเรา2 คนอาจจะไม่ได้เอาผลกำไรมาเป็นตัวตั้งพี่เวลาการทำงานครับเราเอาว่าวันนี้สำเร็จแล้วเราไม่เจ็บตัวและเราเดินต่อได้เราอาจจะไม่ได้กำไรมากมายแต่แบรนดิ้งล็อกอะลามเดินต่อได้ทีมงานเราทำงานกันต่ออย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นอยากให้ถึงโกที่เราอยาก
วางไว้อันนี้คือเป้าหมายหลักของการทำงานของบริษัทเราตลอดในพี่ที่จะคุยกันตลอดมันก็เลยเกิดงานอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าเนี่ยเอา4วงเมืองนอกตอนนี้ก็คือ South Sin นะครับ Under Oath ครับSuicide Silence ครับ Devil Wears Prada ครับเป็นไงอยู่4วงนี้ผมอยากรู้จริงๆพี่ไปดิวมายังไงหมายถึงว่าไปดิวยังไงให้เขาแบบยอมอยากและเลือกที่จะมางาน Rock Alarm ต้องพูดนี้ครับพี่เวลาจัดงานเนี้ยเราจะมีเอเจนซี่หลายบริษัทที่เรารู้จักและเป็นพาร์ทเนอร์ด้วยครับเราก็จะไปคุยก่อนว่าคอนเซปต์ปีหน้าเราอยากเป็นแบบไหนแล้วหลังจากนั้นเราต้องส่งพอร์ตงานที่มันเคยเกิดขึ้นในแต่ละปีให้ทางเอเจนซี่เพื่อเขาต้องไปเสนอให้ทางวงฝรั่งดูก่อนว่างานเป็นแบบนี้นะสเกลแบบนี้นะถ้าเขาโอเคเขาถึงจะตอบรับแล้วเราค่อยส่งพวกข้อมูลต่างๆเช่นอาร์ตเวิร์กอะไรเงี้ยส่งไปให้เขาพรูฟอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จริงๆแล้วคือโชคดีที่แบบรอบนี้ได้สแลมแมนมาช่วยเรื่องบุ๊กิ้งเนี่ยแกก็จะเป็นเอเจนซี่ฝั่งบุ๊กิ้งคอยดูสายทางนี้ด้วยสายหนักเมทัลสายหนักด้วยจริงๆบ้านเราก็มีวงพวกนี้มาตลอดจริงๆซาวซินไม่ได้มาครั้งแรกก็มากันกี่ครั้งอะ2-3 ครั้ง3 ครั้ง2 ครั้งซาวซิน3 ครั้งแล้วอันโอดมาครั้งหนึ่งซูริไซนี่ก็มาซูริไซน่าจะ3 ครั้งเหมือนกันแต่มันนานมากนานมากแล้วนานมากไปแล้วเนี่ยเขาน่าจะรู้ถึงบรรยากาศของบ้านเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงแล้วก็ความสะดวกสบายหรือว่าความไม่สตริกในเรื่องการเข้าออกอะไรเงี้ยเขาจะน่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยกับถ้าเปรียบเทียบกับบางประเทศอะไรเงี้ยมันเข้ายากนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เขาต้องขนส่งทุกอย่างเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยอุปกรณ์ใช่งานใดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเรื่องตั๋วเรื่องอะไรเงี้ยคนดูอยากรู้แล้วล่ะบัตรราคาเท่าไหร่บ้างครับผมถามตรงๆเลยอยากรู้เอาแพงสุดเท่าไหร่แพงสุดใช่ไหม3,900 บาทเชี่ยอันนี้คือ VIP นะพี่ VIP จริงมั้ยเนี่ย VIP นะพี่ 3,900 บาทคือ4วงอินเตอร์เนี่ยยังไม่รวมวงไทยอีกนะใช่ครับวงไทยอีก30กว่าวงอีโบลาอันนาลีนบอมแอตแทดดาร์เกสโรแมนต์ออฟบีวีเอสไปด้วยเล่นไหมครับเล่นไม่ได้หรอช่วงหลังทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาได้ซ้อมกับเพื่อนแล้วก็มีวงวิจัยด้วยแล้วอีกเยอะไปดูในเพจเอาแล้วกันแต่ว่าประมาณ30กว่าวงแพงสุด 3,900 ครับแล้วถ้าเกิดเอาแบบสตาร์ทสมมติแบบงบน้อยหอยน้อยนิโคล่าทั่วไปก็คือ 2,900 ครับเราขายราคาเดียววันเดียวครับ14 กุมภาพันธ์ปี69ครับขายบัตรวันไหนครับวันที่30 พฤศจิกายนนี้ครับที่30 พฤศจิกายนนี้ครับผมถามบรรยากาศการวันขายบัตรปีที่แล้วได้ไหมพี่เมย์ครับกี่วันเต็มวันเดียวเลยครับโซเอาเตรียมตัวดีๆจริงครับมันก็เป็นเรื่องที่ผมกับพี่โอ้โหตื่นเต้นกันมากคุยตลอดเลยตอนแรกคือแบบบัตรไม่เดินตอนแรกคือเราเปิดเช้าเราเปิดขายแต่เช้าเลยแบบ10 โมง 9 โมง 10 โมงเลยก็เฮ้ยบัตรมันเดินนะพี่โอ้เป็นเพราะคนมันตื่นสายหรือว่าอะไรวะสุดท้ายแล้วก็แบบแอบเครียดนะพี่ตอนนั้นช่วงแค่ประมาณเที่ยงบ่ายโมงโอ้โหบัตรเดินแบบปึ้งจนโซลเอาท์แล้วพี่โอ้เราทำได้ว่ะพี่โอ้เราทำได้แล้วโอ้ตอนนั้นดีใจมากคือมันเป็นเหมือนภาพแรกที่เราได้เห็นงานเมทัลล็อกแบบเนี้ยแล้วโซลเอาท์แบบโหรู้สึกตอนนั้นรู้สึกเติมเต็มจิตใจโคตรเลยพี่ผมก็แบบตอนนั้นจำได้เราเอาอีกแล้วเว้ยแม่งยังไงวะเนี่ยออนไลน์อะไรเงี้ยเมย์ก็บอกยังไงพี่ไม่ยังไงเนี่ยแล้วแต่เหมือนเมย์เขาไปเช็คกับทางหลังบ้านนะครับเขาก็เลยแบบไอ้พี่มันยังไม่มาอะไรเงี้ยก็สักพักคือพอหลังจากเที่ยงนั่นแหละก็โหมมาเลยโหมในแบบที่แบบเราก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมจำนวนคนสั่งบัตรมันเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่งพอวันเดียวพอหลังจากเที่ยงช่วงบ่ายพอบัตรเดินปุ๊บวันเดียวจบใช่ครับกี่ใบครับปล่อยไปกี่ใบวันนั้นตอนนั้นน่าจะประมาณวันแรกเป็น Early Bird ครับ 3,000 ใบก็คือหมดเกลี้ยงเลยครับแล้วหลังจากนั้นเราปล่อยเลกูล่าอีกรอบนึงก็หมดเลยเลกูล่าปล่อยไปกี่ใบ 2,000 ใบ 2,000 ใบแสดงว่าบัตรโดยประมาณเนี่ยปล่อยไป 5,000 ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็มีหน้างานมาอีกเพิ่มจะมีหน้างานจะเป็นอีกราคานึงใช่ครับอันดออันนั้นน่ะอยู่ประมาณ 1,000 กว่าครับใช่ครับแล้วก็บวกกับคนที่แบบเป็นของเขาได้นะทีมงานของวงรวมเบ็ดเสร็จอยู่ในงานวันนั้น 7,000 คนซึ่งปีนี้ตั้งใจปล่อยกี่สเต็ปครับ
สมมติ30 พฤศจิกายนนี่คือ early ป่ะครับพี่ ว่ามันตอนนี้มี early ครับก็คือปล่อยวันเดียวเลย วันเดียวเลย ปล่อยวันเดียว ใช่ครับ ปล่อยบัตรกี่ใบผมบอกคนดูก่อนคนดูเขาจะได้เตรียมตัวจริงๆผมตั้งเป้าไว้ 6,000 ใบถึง 7,000 ใบแค่นั้นเลยที่เราวางไว้ตอนแรกนะครับแต่เราก็รู้สึกว่าต้องพูดนี้ก่อนพี่ถ้าเป็นเชิงธุรกิจเขาเรียกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วสำหรับเราโอเคจุดคุ้มทุนอยู่ตรงนี้จุดคุ้มทุนอยู่ตรงนี้เฮ้ยถ้าได้ทุนนี้เหมือนปีแล้วเนี่ยโอเคแล้วโอเคแต่ถ้ามันได้กว่านี้อีกครับนั้นจัดไปเลยยาวๆได้แต่เมื่อกี้ฟังพี่เมย์เล่าอยู่แล้วแอดดอก็มีเดี๋ยวไม่ต้องซื้อก็ได้เดี๋ยวไปหน้างานแต่ราคาแพงกว่านะครับราคาแพงกว่าราคาไม่เท่ากันเลยต่างกันเลยผมก็เลยอยากให้ทุกคนซื้อในราคาที่ถูกและได้ดูวงต่างประเทศแบบคุ้มค่าเดี๋ยวเฮดแบงคอกก็เขาช่วยโอ้นี่ช่วยได้เยอะแต่อยากรู้อย่างนี้พี่โอ๊คพี่เมย์พี่เจตด้วยเทศกาลร็อกแบบเนี้ยบ้านเราอ่ะมันเคยมีมาก่อนไหมที่แบบเป็นฟีลลิ่งนี้ไซซิ่งนี้สเกลแบบนี้อะไรมันมีมาก่อนนะมีมาก่อนเคยมีมาก่อนครับแต่ถามว่าวงที่จะรวมไซส์เฮดไลน์แบบอย่างนี้ครับอาจจะยังไม่มีอันนี้น่าจะเป็นแบบเทศกาลแรกๆที่จะรวมบรรยากาศกับดนตรีแบบนี้ไว้ด้วยกันทั้งหมดใช่ครับแล้วที่พี่เมย์บอกก่อนอันนี้มันเคยมีนี่มันเป็นเทศกาลแบบไหนก็คล้ายๆกันครับตอนนั้นก็คือก็จะมีพาราไดซ์สมัยก่อนจะมีพาราไดซ์ของเฮฟวี่ใช่ครับของเฮฟวี่ของพี่เฮงแล้วก็มีของพี่เอสของเอสก็คือเป็นคอกเมทัลเฟสใช่เฟสแล้วย้อนกลับไปก็มียุคอาร์ควักจาอะไรเงี้ยฮะที่เป็นถ้ากลับไปยุคอีโมเลยยุคประมาณ 2,000 ต้นๆยศเฟสอะไรเงี้ยจริงๆมีเคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับแต่สุดท้ายยุคสมัยพอมันเปลี่ยนนะพี่เนาะในการทำธุรกิจพวกนี้บางคนเขาก็จะมุมมองเฮ้ยแม่งทำไปนานๆมันก็เหนื่อยแล้วมันไม่ได้ว่าได้กำไรมากมายอะไรเงี้ยครับเราก็มันก็ต้องลงไปใช่ผมดูไลน์อัพอะครับพี่โอ๊คไม่เห็นบิ๊กแอสปีนี้ใช่ไหมปีนี้อันนี้บอกได้ป่ะเนี่ยหนึ่งคือมันเป็นช่วงจังหวะจัดงานใกล้เคียงกันพอดีก็คือมันจะมีงานG27 ใช่ก็คือมันใกล้กันมากเพราะมันถัดกันมาอาทิตย์นึงก็เป็น G27 เลยครับก็เป็นช่วงที่แบบทางฝั่งของค่ายเองก็ตามเนี่ยเขามีการซักซ้อมมีการเตรียมงานด้วยเพราะนั้นก็งานใหญ่มากเหมือนกันใช่ครับใช่เราก็เลยคิดว่าปีนี้ก็เว้นไปสักปีเพราะว่าบิ๊กไอก็มา2ปีแล้วครับฝั่งที่อย่าง Retro Spec อย่าง Swimmerlet เนี่ยจริง Swimmerlet นี่คือมาทุกปีปีนี้เราเข้าใจเพราะว่ามันจัดงานใกล้กันมากก็เลยอาจจะต้องหยุดไปใช่มันจะมีข้อจำกัดอะไรที่แบบในการที่จะมาเล่นอย่างนี้ในการเล่นปีนี้ของ G27 เองก็เป็นงานใหญ่แล้วก็มันมีการเตรียมงานค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่างั้นเว้นไปดีกว่าแต่ปีหน้าว่ากันใหม่ถ้าเกิดมองแบบเอาแบบมองกระแสร็อกบ้านเราตอนนี้ถ้าเกิดแบบพี่ๆ3คนที่เป็นคนขับเคลื่อนวงการร็อกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กระแสร็อกบ้านเรามันยังไงครับมันกำลังมาใหม่อีกระลอกมันกำลังนิ่งทรงตัวมันกำลังเดินหน้าหรือมันกำลังดาวอะไรอย่างเงี้ยผมอยากได้มุมมองพี่ๆคือถ้าเป็นยุคก่อนที่โซเชียลมีเดียบูมครับกระแสดนตรีอะไรมาคนมันจะเฮไปหมดที่ผมเจอเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเขาฟังเพลงทุกวันนี้ไม่ได้ยึดติดกับแนวใดแนวหนึ่งแล้วเขาจะดูว่าอะไรน่าสนใจเขาจะฟังเพราะฉะนั้นมันวัดไม่ได้แล้วล็อกมาหรือป๊อปมาหรือฮิปฮอปอะไรมาทุกวันนี้คือมันเป็นตัวปัจจัยของแต่ละวงมากกว่าว่าคนมันจะดึงความสนใจคนไปมากขนาดไหนแต่ถามว่าทุกวันนี้ความสนใจดนตรีร็อกมากขึ้นไหมผมว่ามากขึ้นแล้วก็เด็กยุคนี้กลับไปฟังร็อกยุค2090มากขึ้นเยอะมากๆจนผมตกใจอันนี้วัดจากเฮดแบงคอกมีเด็กฝึกงานมาฝึกครับถามน้องแต่ละคนฟังแต่2090ถามว่าทำไมถึงชอบฟังแบบนี้ว่าดนตรีมันล็อกมันหนักมันเข้าถึงมันสะใจอย่างที่เขาอยากจะได้แล้วก็เนื้อหาที่สื่อไปตรงมาเขารู้สึกว่าฟังมันต้องตีความอะไรมากคือมันทัดใจเข้าไปทันทีเลยอย่างนี้ครับแล้วก็บวกกับยุคนี้มีวงอย่าง Little John ปรากฏตัวออกมาเขาก็ช่วยเอาซาวด์ล็อกยุค 2000 กลับมาด้วยครับผมแล้วบวกกับการเคลื่อนไหวหลายๆอย่างหรือแม้กระทั่งทางวอร์มเรคคอร์ดก็เป็นค่ายเล็กก็จริงแต่ว่าการทำ PR เราไม่ต่างจากค่ายเมนสตรีมเลยแต่ว่าทั้งควอลิตี้ทุกอย่างที่ส่งออกไปคนก็เลยแบบว่าให้ความสนใจมากขึ้นแล้วก็เป็นแบรนดิ้งที่ตอนนี้ต้องบอกว่าคนก็เชื่อถือแล้วว่าถ้าทำดนตรีล็อกสายหนักหรือทำเมทัลกับคนมันใช่จริงๆมันคือตัวจริงอะครับแล้วก็อีกหลายทิศทางที่เข้ามาเลยก็พอเด็กกลับไปฟังล็อกยุค 2000 น่ะ
อย่าง Big Ass ไปเล่น Monster เด็กรุ่นใหม่ร้อง Big Ass กันได้หมดเลยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะทำไมน้องๆเขาถึงมันเพียวกว่าอย่างเงี้ยพี่เจนมันจะมี2กรณีครับพอเด็กเริ่มโตมานิดนึงเริ่มมีตัวตนอ่ะกูจะเริ่มอยากหาฟังเพลงที่แบบคนทั่วๆไปไม่ฟังก็จะไปหาเพลงเก่าๆหน่อยฟังอะไรอย่างเงี้ยครับอีกอย่างนึงฟังตามพี่น้องหรือพ่อหรือแม่หรือว่าครูอย่างเด็กหลายคนที่เล่นดนตรียุคเนี้ยครูที่สอนดนตรีอ่ะที่เขาปั้นวงอย่างพวก Little Angel อะไรตรงนี้ขึ้นมาคือครูสอนดนตรีก็เจนผมอะครับก็โตมากับ Big Ass Body Slam Potato อะไรพวกเนี้ยเขาก็เอาเพลงซิลิฟูเอาเพลงพวกเนี้ยไปให้เด็กซ้อมก็เลยเหมือนเป็นไซเคิลที่มันกลับมาอีกรอบเพราะว่าคนจากเจนนู้นส่งมาต่อถึงเจนนี้ใช่เพราะลูกผมยังฝึกยาพิษอยู่เลยตอนนี้ตีกลองมันฝึกยาพิษอยู่เลยลูกสาวยังเต้นพี่ขี้หนูพี่เบิร์ดอยู่เลยผมบอกครูครับเปลี่ยนไลน์อัพเป็นแบ็คพิงค์ก็ได้นะครูยังพี่ขี้หนูอยู่เลยอ่ะลูกโรงเรียนผมอ่ะอย่างลูกพี่เมย์ก็แบบตีสลิปน็อตแล้วอะไรเงี้ยต้องทำอะไรเงี้ยครับโหเอาไม่อยู่เลยนะช่วงนี้แล้วเปิดแนวอื่นไม่ฟังด้วยตอนนี้ฟังเมทัลอย่างเดียวเลยพี่เมย์ล่ะในมุมมองพี่เมย์ร็อกบ้านเรามันยังไงบ้างตอนนี้มันถ้ามุมมองผมรู้สึกว่าคึกคักขึ้นดูมีชีวิตชีวาขึ้นครับจากเมื่อก่อนนะคือผมแค่รู้สึกว่ายุคสมัยมันเทรนด์มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับการฟังเพลงของคนตอนนี้เด็กรุ่นใหม่อย่างที่เจดบอกครับเด็กเลือกฟังแล้วเด็กเลือกที่จะมีตัวตนเป็นของตัวเองไม่ได้จะต้องตามกระแสว่าวันนี้กูจะฟังฮิปฮอปกูจะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วคือเด็กแค่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เพลงไหนที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันอยู่ในจิตใจเขาได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการสื่อสารของเนื้อเพลงไม่ว่าจะเป็นทั้งพาร์ทดนตรีที่ทำให้เขารู้สึกเฮ้ยอันนี้แม่งคือเขิมฟังแล้วผมว่าตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันตอนนี้เวลาบรรยากาศเวลาผมไปเจองานล็อกต่างๆเนี่ยผมรู้สึกเฮ้ยพักหลังนี้รู้สึกว่าคึกคักขึ้นมากเลยกลายเป็นแบบเรามาเห็นเด็กเจนมันใหม่ๆเราจะเจอแบบเด็กเจนใหม่ๆที่มาดูคอนเสิร์ตร็อกใช่มากขึ้นไม่ต้องอะไรเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เจนบอกว่าลูกผมเรียนแค่อนุบาล3นะครับเพื่อนๆเขาก็ฟังแต่พวกอะไรเนี้ยผมก็ยังเฮ้ยมันไปฟังยังไงวะยอมรับแหละอย่างลูกผมฟังที่บ้านเขาก็เกิดการซึมซับต่างๆนานาแล้วมันเป็นกลายว่าชอบเสร็จส่งต่อเพื่อนแล้วเวลาเขาคุยกับเพื่อนเนี้ยเขาก็จะฟังเพลงนี้นี่ป้าเปิดให้ฟังเขาก็เปิดให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ชอบอีกแม้กลายเป็นเดี๋ยวมันเหมือนการส่งต่ออย่างเนี้ยครับวัน3คุยเรื่องสลิปน็อตใช่ไหมว่าเมื่อเช้าก่อนผมมาพูดนะป้าลูกอยากดูสลิปน็อตมากเลยอะป้าเอามาให้หน่อยสิบอกครูแล้วคนรู้เลยบอกให้เอาสลิปน็อตมาเมืองไทยอะลูกไม่กี่10 ล้านมันจะเป็นอะไรเอาเพื่อลูกนะพี่เมย์แต่มันคึกคักของพี่โอ๊คล่ะครับพี่โอ๊คมองแบบไหนก็ผมว่ามันคึกคักนะผมว่าอันนึงผมว่าส่วนหนึ่งคือตอนนี้ระบบของสตรีมมิ่งมันช่วยมากระบบการที่เราจะเข้าไปดูอะไรต่างๆเช่นอย่าง TikTok เนี่ยก็มีผลมากครับ TikTok เนี่ยคืออันที่บอกว่าเพลง Big Ass เนี่ยที่เก่าๆที่คนกลับมาฟังกันก็มาจาก TikTok มีอยู่วันที่แบบมีลุงขี้เมานึงเขามาทำไวรัลร้องเพลงขึ้นมาครับมีแต่ปากเป็นลุงขี้เมาคนนึงแบบแล้วก็มาร้องแบบขึ้นมาปุ๊บมันคนก็แพ้ส่งไปต่อแล้วเด็กมาดูมันก็สงสัยเพลงอะไรลุงเขาร้องวะเนี่ยครับก็มารู้ว่าอ๋อเพลงของ Big Ass เนี่ยเพลงเก่าที่ปล่อยไปเมื่อสัก20 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นบางเพลงที่แบบมันตรงกับชีวิตเขาหรือว่าซาวด์แทร็กในชีวิตเขาพอดีอะไรเงี้ยมันก็ไปส่งไปกับเขาด้วยหรือไม่ก็เป็นพวกอย่างของระบบสตรีมมิ่งที่คนเนี่ยสามารถเลือกฟังเพลงได้มากขึ้นจากเมื่อก่อนที่คนที่จะฟังเพลงมันเกิดจากสื่อไม่กี่ที่เนาะทีวีวิทยุอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือทุกคนสามารถกดเข้าไปฟังอะไรก็ได้ทุกคนสามารถที่จะเลือกที่จะชอบแบบไหนก็ได้วันนี้มันไม่มีมันแค่จะมีเทรนด์แล้วฮะมันอยู่ที่ว่าอะไรที่คนอยากฟังที่สุดหรืออะไรที่เขาเลือกแล้วเขาฟังแล้วมันรู้สึกเป็นสิ่งที่เขารีเลทได้อารมณ์คนฟังเพลงก็อาจจะต่างกันไปเขาอาจจะฟังฮิปฮอปแล้วอาจจะฟังแจ๊สอาจจะฟังเมทัลอาจจะฟังร็อกเนี่ยเขาเป็นเลือกได้แล้วใช่ทีนี้มันก็จะไม่มีการมาเหมือนกับสมัยก่อนที่วันนี้เทรนด์เป็นงี้แล้วทุกคนก็ต้องตามเทรนด์เหมือนสมัยก่อนที่วันหนึ่งอีโมมาทุกคนหวีเป๋หมดเลยทุกคนต้องหวีเป๋เสื้อลายสก๊อตใช่หน้าตามึงไม่ให้มึงก็ตัดอ้อยนี่แหละเป็นนูเมทัลก็จะแบบกางเกงพองๆอะไรเงี้ยเป็นตัวใหญ่อะไรเงี้ยวันนี้ผมเห็นแฟชั่นเองก็ตามเนี่ยแฟชั่นก็คล้ากันแล้วไม่ได้บอกว่าต้องมีขาเดฟไม่ต้องมีขากางเกงกับขากระบอกอะไรเงี้ยคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้แล้วมันอยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นคนแบบไหนฟังแบบไหนก็
ใช่สไตล์นั้น ใช่แล้วเราก็แค่เลือกว่าคอมมูนิตี้ที่เราอยากจะไปอยู่คืออะไรอย่างวันนี้ล็อกกันลามก็เช่นกันล็อกกันลามก็เป็นผมก็กับสมเมย์ก็มองอยู่ว่าเราไม่แค่ได้สร้างแค่เฟสติวัลนะเรากำลังสร้างคอมมูนิตี้เรากำลังสร้างคอมมูนิตี้ที่คนชอบเพลงแบบนี้มาอยู่ด้วยกันมาเสพเพลงคล้ายๆกันมาคุยเรื่องคล้ายๆกันมาเจอคนประเภทเดียวแต่งตัวคล้ายๆกันอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่เทรนด์แต่ว่ามันเป็นพื้นที่สำหรับคนที่ชอบแบบนี้มากกว่ามันกำลังอีกนิดนึงมันกำลังจะเป็น culture แล้วล่ะเป็น culture ร็อกรามันกำลังจะกลายเป็น culture ใช่เอาจริงๆที่พี่เมย์พูดอยู่ตั้งแต่แรกที่เราเริ่มคุยกันแล้วพี่เมย์บอกว่าฝันของเราเอาจริงๆไอตัวใหญ่สุดเนี่ยไอตัวบนสุดเนี่ยตัวหัวหน้าบอสเลยเนี่ยมันไปแบบไหนมันเป็นภาพไหนฮะร็อกราจะเป็นงานเฟสอินเตอร์แบบอินเตอร์ที่ผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีวงต่างประเทศเยอะมากๆสายร็อกเมทัลจะต้องมาอยู่ในงานเดียวกันแต่ยังต้องมีวงไทยอยู่นะเพราะผมรู้สึกว่าผมอยากให้วงดนตรีไทยยังมีส่วนร่วมอยู่ในงานที่ผมสร้างขึ้นมาอันนี้ชอบคือรู้สึกว่าตอนเราเริ่มต้นตอนนั้นเรายังไม่มีวงฝรั่งเรายังมีวงพวกเขาอยู่ผมรู้สึกว่าวันนี้เขาก็ควรที่ต้องอยู่ในบริบทที่ผมจะเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกับวงฝรั่งแล้วผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่มันจะจัดงานความคึกคักในการปล่อยเพลงของศิลปินเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดยิ่งวงที่ได้มีโอกาสได้เข้าไปเล่นในงานล็อกกะลามด้วยเขาจะปล่อยเพลงกันในช่วงเวลานี้เพราะเขารู้สึกว่าวันนี้เขาจะได้มาปล่อยของในงานนี้พวกเราทุกคนก็มองว่าวันนี้สิ่งที่เราคุยกันตลอดคือเราอยากให้ดนตรีอันนี้มันมีพื้นที่ของมันมีความตื่นเต้นในการที่จะปล่อยผลงานมีความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้มันต้องดีมันต้องเจ๋งมันต้องทัดเทียมกับเพื่อนบ้านหรือว่ามองระดับไกลคือเทียบเท่ากับงานดนตรีแบบฝั่งที่เป็นเจ้าของงานจริงอย่างอเมริกาหรืออังกฤษอะไรเงี้ยหรือญี่ปุ่นเองก็ตามเนี่ยวันนี้เรามองว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถผลักตรงนี้ไปได้เด็กๆที่วันนี้เมื่อก่อนเนี่ยต้องรอโอกาสในการเล่นไม่กี่ครั้งหรือในการที่จะปล่อยเพลงแบบนี้เขาไม่สามารถจะอยู่ในกลุ่มเมนสตรีมได้วันนี้เราต้องสร้างมันเกิดว่าเฮ้ยวันนี้เพลงแบบนี้ก็เป็นเพลงแบบหนึ่งที่คนสามารถฟังได้แล้วพร้อมที่จะออกไปสร้างสรรค์ผลงานเพื่อให้เกิดอะไรบางอย่างให้คนฟังรู้สึกว่ามันมีทางเลือกบ้านเราถ้าศิลปินสายร็อกหนักๆอย่างเมทัลอย่างสายเนี้ยถือว่าเยอะไหมครับพี่โอ๊คแบบจำนวนวงฝีมือใดๆฝีมือก็เก่งกันขึ้นเยอะอุปกรณ์หรือว่าองค์ความรู้ก็หาได้ง่ายขึ้นครับจากสมัยพวกเราเนี่ยจะแกะเพลงเมทัลลิก้าหรือเพลงอะไรพวกนี้ทีเราต้องไปประตูน้ำไปซื้อแท็บมาหรือไม่ก็รอนิยสารไควสตอมว่าเขาจะเอาเพลงอะไรมาลงตอนแรกพี่โอบอกประตูน้ำผมแม่งตกใจพี่โอแม่งซื้อเทปผีโอเดินผ่านคลิปไม่ใช่ใช่ไหมมีชื่อไปซื้ออุปกรณ์นะฝั่งตรงข้ามมันจะมีร้านหนึ่งชื่อร้านแดงร้านอะไรขายพวกแท็บเพลงอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยก็อย่างที่รู้นะเวลาเราจะแกะเพลงหรือจะเรียนรู้เพลงทีก็ต้องไปเทปมากอกันชิบหายวอดเลยกอกันหรือถ้าแบบรัดหน่อยเราหาพวกแท็บปิ้งของเพลงที่มันมีบอกโน้ตบอกอะไรเรียบร้อยเนี่ยแล้วเราไปแกะตามนั้นมันจะไวกว่าแต่ทุกวันนี้เราเปิดเข้า YouTube เซิร์ชอะไรเพลงอะไรเราอยากจะแกะเพลงอะไรเราเซิร์ชเข้าไปเลยที่มันดังๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วเบสกลองกีตาร์มีหมดอย่างเงี้ยหรือซึ่งเนี่ยเด็กก็จะเก่งขึ้นรู้ไวขึ้นแล้วก็เทรนด์ในการฟังเพลงก็จะแบบอัปเกรดขึ้นมาไม่ต้องมารอแบบเหมือนสมัยเราที่แบบเพลงปล่อยไปแล้วปี2ปีเราเพิ่งจะมาตามเทรนด์อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันคือเรียลไทม์มันเรียลไทม์วอร์มนี่กี่ปีแล้วครับ5 ปีกว่าตอนนั้นอะไรปลุกไฟครับพี่ให้พี่โอแบบอยากทำวอร์มเรคคอร์ดเนี่ยล็อกกะลามนี่แหละครับล็อกกะลามเกิดก่อนคือล็อกกะลามเกิดก่อนวอร์มด้วยเหรอใช่ครับใช่อ๋อเหรอใช่ครับก็คือผมก็คุยสมเมย์ว่าให้วันนี้คนกลุ่มพวกเราเราก็มีเพื่อนฝั่งที่แบบมาอยู่ในงานเนี่ยที่เล่นในวงพวกนี้เขาก็อยากจะกลับมาทำเพลงอยากกลับมาทำเพลงอย่างออฟบิเวียสเนี่ยอยากกลับมาทำเพลงอีกครั้งจากที่หยุดไปนานอะไรเงี้ยเราก็เริ่มจากออฟบิเวียสก่อนแล้วก็ตามมาเลยก็มีทัจจิดี้ตามมามีวงอะไรทัลลีนมีวงอะไรเบลมีเอ็มทีการ์ดอะไรเงี้ยมีโกสลาเบียก็ตามมาเรื่อยๆแล้วเราก็เลยตอนนั้นเหมือนว่าเราคิดว่าหรือจะทำเป็นโปรเจกต์ก่อนตอนนั้นจำได้ว่าชื่อโปรเจกต์ Now Never ซึ่งจะรวมทั้งหมด8 วงแล้วก็ปล่อยเป็นอัลบั้มแล้วก็เริ่มจากตรงนั้นก่อน
แล้วจากนั้นปุ๊บก็เริ่มมองว่าเฮ้ยหรือในการทำเพลงแบบนี้ในค่ายแบบนี้เราไม่ได้ใช้ทุนทรัพย์เยอะ เพราะว่าเราทำเองอะไรได้อยู่แล้ว ยกเว้นแบบเรื่องมิกหรือเรื่อง MV อะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองทำค่ายเพลงที่มันมีต้นทุนในการผลิตไม่ค่อยสูงมาก ครับ แล้วก็อาศัยแบบเราสองคนก็เอาเงินส่วนที่เรา ทำงาน กันมา มาใช้กัน มาใส่ในตรงนี้ เพื่อให้เกิดงานที่เราอยากจะเห็นจริงๆอะไรเงี้ยอยากได้จริงๆหรืออยากแบบให้มันเป็นในภาพที่แบบเรารู้สึกอยากจะให้มันเป็นจริงๆอะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นวางภาพคาแรคเตอร์คอนเซปต์ของวอมอ่ะมันจะเป็นค่ายของวงดนตรีแบบไหนหนักขนาดไหนหรือวงแบบไหนที่จะมาอยู่ในวอมในการมองพี่เมย์ จริงๆตอนนั้นที่มองคุยกับพี่โอนะครับคือผมก็มองว่าผมอยากให้เป็นเพลงแนวหนักที่เราอยากได้ยิน หนักนี่หนักขนาดไหนหนักเลยเดทอย่างเงี้ย ไม่ขนาดนั้นครับผมแค่รู้สึกไม่เสียตัวตนของวงที่ผมเอามา วงเขาเป็นแบบไหนเราจะไม่เปลี่ยน ครับ แต่อะไรที่ผมกับพี่โอ๊คเสริมได้ผมจะเสริมให้วงนั้นก็จะช่วยเขาคือผมอยากให้เป็นคือมูดแอนโทนของวอร์มจริงๆต้องพูดนี้พี่มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะทำแค่ร็อกหนักเดียวนะพี่จริงๆต่อให้จะมาเป็นฮิปฮอปก็ได้ผมไม่ว่าแต่ต้องเป็นมูดแอนโทนรวมให้รู้สึกว่าเป็นวอร์มเรคคอร์ดความเข้มข้นของดนตรีมูดแอนโทนของเนื้อหาในการสื่อสารออกไปตอนนั้นที่เป็นโจทย์ที่ผมคุยกับพี่โอ๊คตลอดเฮ้ยผมไม่ติดเลยจะเป็นแนวไหนก็ได้แต่ความเข้มข้นมูดแอนโทนของค่ายมันจะต้องอยู่ให้คนรู้สึกเฮ้ยอันนี้แม่งคือวอร์มเรคคอร์ดว่ะแล้วข้อดีเราทำงานกับวงกับค่ายเมนสตรีมมาเนี่ยเราก็จะรู้ในจุดของความเป็นป๊อปครับแล้วเราก็อยากจะใส่ความเป็นป๊อปเพิ่มเข้าไปด้วยให้มันรู้สึกว่ามันฟังแต่ว่าคนยังรู้สึกว่ามันมีเมโลดี้ที่จับต้องได้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วในความที่แบบผมกับสมเมธก็โตมาในแบบวงอันเดอร์กราวด์เราก็อยากจะมีเนื้อหาที่มันค่อนข้างที่จะแรงขึ้นพูดตรงขึ้นครับแล้วก็บางอย่างที่มันรู้สึกว่าเราจะไม่สามารถทำในค่ายใหญ่ได้อะไรเงี้ยเราคิดว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของอิทธิพลที่เราได้มาจากตอนเด็กๆแล้วก็อยากจะเห็นว่าภาพมันจะเป็นยังไงถ้าเราทำแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งวอร์มมันก็เดินทางมาพร้อมๆกับร็อกอารามมันเดินทางมาใกล้เคียงกันเราลามาก่อนมันไม่ใช่แค่วอร์มอย่างเดียวครับมันรวมทุกโอเวอร์เพื่อจริงแล้วเราก็มองว่าแค่วอร์มโตมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ถ้าเกิดวงการแนวนี้มันโตขึ้นพร้อมกันเนี่ยเด็กมีพื้นที่เล่นวันนี้เราเปิดเป็นเวทีเล็กในงานเนี่ยชื่อเวทียังบลัดเนี่ยเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่มีโอกาสที่จะมาเล่นในงานนี้ด้วยในงานร็อกอารามใช่ครับมีเวทียังบลัดด้วยใช่ครับเพื่อให้แบบให้วันนี้เด็กออกมาเล่นงานประกวดผมเห็นหลายๆครั้งเลยงานประกวดหลายๆครั้งเด็กเอาเพลงล็อกเพลงเมทัลไปประกวดกันนะครับหลังๆเนี่ยเห็นเยอะมากแต่ว่าพอจบงานประกวดไปเนี่ยไปไหนต่อวะอะไรเงี้ยวันนี้คือเฮ้ยถ้ามันเกิดคอมมูนิตี้ที่มันโตขึ้นเด็กทุกวันนี้รู้ว่าโอกาสในการที่จะเล่นดนตรีแบบนี้มันมีแล้วมีพื้นที่ให้มันแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะโตต่อได้น่าจะโตต่อได้แต่ถ้าวันนี้เราไม่มีพื้นที่ใหญ่ๆให้เขาที่จะให้เขาไปหรือว่าคนที่จะมาฟังงานเขาอันเนี้ยมันค่อนข้างจะโตยากมันเหมือนมันจะจบอยู่แค่นั้นใช่ครับตอนนี้มีกี่วงแล้วครับสำหรับค่ายวอร์ม9 วงครับ9 วงพี่เจตก็เป็นวงอยู่ในวอร์มด้วยใช่ครับค่ายนี้ดุไหมครับเคี่ยวไหมครับพี่โยพี่เมย์ไม่ดุครับอยู่กันแบบพี่น้องแล้วแต่ว่าจากขั้นตอนโปรดักชันก็จะมีความแบบว่าละเอียดแล้วก็มีความปราณีตมากขึ้นอย่างพี่โอ๊คทำงานครับต้องแบบมีความเนี๊ยบในสไตล์ของพี่โอ๊คเองอย่างเงี้ยครับพี่เมย์ก็จะดูภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจว่าปกติอย่างวงร็อกหรือวงเมทัลอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะสมมติอย่างวงพิเศษอย่างเงี้ยครับผมปกติทำเพลงทำกันเองอยู่แล้วถูกไหมใช่การเข้ามาอยู่ค่ายมันช่วยอัพสเกลหรือรีสกิลเรายังไงสกิลมากๆครับเพราะว่าเทอร์ชิเดียไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบว่าทำงานในแบบสเกลอันเดอร์กราวด์มาก่อนแต่ว่าช่วงที่อยากจะรู้สึกว่าต้องพุชวงไปมากกว่าเดิมแล้วต้องเท้าความก่อนที่ผมจะได้มาอยู่กับวอร์มจะมาเจอพี่โอกับพี่เมย์ก็คือตอนแรกคุยผ่านพี่เมย์ก่อนพี่เมย์บอกแนะนำอัดเพลงที่สังกะสีดิค่าอัดถูกมากอะไรนี่เขาครบวงจรมากนะครับใช่ครับเขามีห้องอัดชื่อสังกะสีนะแล้วก็มีค่ายชื่อวอร์มแล้วก็มีเทศกาลร็อกอารามนะตอนนี้มีวอร์มสตูดิโออีกแล้วมีวอร์มสตูดิโออีกไปเล่นที่สังกะสีแล้วไงต่อแล้วก็ไปอัดเพลงกับพี่โอ๊คครับแล้วคุยไปคุยมาก็แบบตอนนั้นพี่โอ๊คทำออบิเวียนแล้วเพลงแบ็กสมิธก็คุยกับพี่โอ๊คว่าลองมาทำโปรดิวเซอร์ให้วงผมไหมเพราะว่าวงผมอยากได้แบบทำงานกับคนแบบมืออาชีพจริงๆศิลปินระดับอาชีพจริงๆมันมาร่วมงาน
ก็อยากให้เห็นแบบหาให้คนมาช่วยตีกรอบวงว่ามันจะไปในทิศทางไหนบ้างพี่โอ๊คก็ตอบตกลงครับก็เลยทำงานร่วมกันในซิงเกิลชื่อว่า The Upside Down ก่อนอันนั้นคือวงก็ลงทุนกันเองพี่โอ๊คตอนนั้นแต่นั้นพี่โอ๊คพาไปอัดจริงที่การดีสตูดิโอก็เป็นไซเคิลธุรกิจของ Big Ass ครับครับพี่น้องกันแหละอันนั้นของพี่ออฟเขาใช่เพราะอัลบั้มNow Never แรกก็ไปอัดที่การดีเยอะอะไรเงี้ยครับผมแต่วันนี้เราสองคนเนี่ยก็รู้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้เรามาอยู่ในจุดของการทำงานโปรดักชันด้วยจริงๆอะไรเงี้ยเราลงทุนแล้วฮะเราเริ่มลงทุนในสิ่งที่เราอยากจะให้ว่ามันเกิดอย่างที่บอกคือมันครบวงจรครับเราจะไม่ต้องนั่งคิดว่าเฮ้ยวันนี้จะต้องไปหาพื้นที่ในการเช่าที่ไหนเราก็ลงทุนมันเองเลยเหมือนทำให้มันเกิดเป็นอีโคซิสเต็มใช่ครับพอเรามีโปรดิวเซอร์มีค่ายอะไรที่มันดูเป็นระบบขึ้นแสดงว่าการทำงานมันก็เข้มข้นมากขึ้นแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับในการทำค่ายคือตอนแรกเลยที่เราเริ่มทำเนี่ยเราคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะแบบง่ายกว่าที่เรามองไว้คือแบบเราคิดว่าเฮ้ยทำเพลงออกมาดีปล่อยเพลงออกไปหาพื้นที่ปล่อยสตรีมมิ่งมันไม่ใช่แค่นั้นองค์ประกอบมันมากกว่านั้นองค์ประกอบมันคือเรื่องของทำไงให้มันขายได้ทำไงให้พวกข้ามอยู่ได้หรือว่าเรื่องของการทำมาร์เก็ตติ้งการ PR อะไรเงี้ยที่แบบมันต้องไปด้วยกันการทำแผน strategy planning ว่าเพลงนึงปล่อยไปซึ่งวันนี้เรายังทำไม่ได้แบบ 100% เลยแต่ว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันจุดแรกเลยเราไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยจนกระทั่งเราเริ่มเข้ามาสู่สนามเนี้ยเหมือนเรากระโดดลงว่ายน้ำฮะเราไม่รู้อะไรเลยเราก็โดดลงไปเลยวันนี้พอจะจับทางมันได้หรือยังผมว่าดีขึ้นแบบดีกว่าเดิมเยอะนะสำหรับผมนะคือผมว่าเมื่อก่อนเราก็อย่างที่พี่โอบอกว่ายน้ำเป็นแต่ไม่รู้ว่าวิธีการว่ายที่ถูกต้องเป็นแบบไหนแล้วก็อย่างถ้าเปรียบเทียบกับค่ายเพลงคือเรารู้ว่าทำดนตรีแบบไหนแต่เราไม่รู้ว่าจะทำหาอินคัมให้มันกลับมายังไงครับทางธุรกิจทางดนตรีมันจะต้องมีอะไรบ้างเราไม่รู้เลยแต่เวลาพอเราทำไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆมีเขาเรียกคนรอบข้างทีมงานรอบข้างที่มีความรู้ด้วยรวมถึงน้องๆในการทำงานทั้งหมดครับที่เขารู้เขาก็สอนเราด้วยแล้วเราก็เรียนรู้ต่อเพิ่มเติมเนี้ยครับว่าโอ้ยมันควรต้องมี1 2 3 4นี่ว่ะอย่างที่พี่บอกครับมันควรต้องมีอีโคซิสเต็มที่มันสามารถหล่อเลี้ยงให้ได้หาเงินจากทางนี้มาอย่างเงี้ยครับความสวยของค่ายนี่คือเปิดมาปุ๊บโควิดเลย อันนี้จริงๆครับคือจำได้ว่าวันที่เปิดค่ายแล้วจะทำโปรเจกต์เนี้ยตอนนั้นยังไม่เกิดโควิดนะครับตอนนั้นวางว่าเราทำโปรเจกต์นี้เสร็จเนี่ยเพลงเสร็จเนี่ยเราจะวางแผนว่าจะไปทัวร์กันตามที่ต่างๆแล้วก็ฝากเซลล์ให้เขาไปดูตามพื้นที่เสร็จปุ๊บโควิดมาปั๊บทุกอย่างนิ่งโอ้โหตอนนั้นเบลอเลยครับแล้วเรียกว่าเบลอเลยครับว่ามันจะยังไงต่อวะเนี่ยแบบมันแล้วเพลงที่ทำมาจะปล่อยยังไงใครจะฟังพวกคนก็แบบไปโฟกัสที่อยู่บ้านกักตัวเองอะไรเงี้ยครับก็ต้องหาวิธีการแบบทำไงก็ได้ให้เพลงมันออกไปให้ได้ไปหาคนฟังให้ได้ใช่ปัจจัยที่พี่เมย์กับพี่โอ๊คแบบเลิร์นนิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยสมมติวงหนึ่งวงแล้วแถมเป็นวงดนตรีที่ผมเชื่อว่าแนวเฉพาะกลุ่มด้วยถูกไหมครับมันต้องคำนึงถึงอะไรบ้างอะถ้าเปรียบเทียบเหมือนมวยยิ่งต่อยเยอะเท่าไหร่ยิ่งเย็บเท่าไหร่คุณไม่หยุดเย็บหมายความว่าคุณนั่นน่ะคุณจะสามารถเป็นมวยที่เก่งได้และทำให้คนจำคุณได้ปล่อยเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่หาที่เล่นอย่าไปเกี่ยงมันว่าแบบเฮ้ยกูต้องเล่นที่อะไรเล่นไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอันนี้คือในสูตรที่ผมเคยทำมาทั้งวง Obvious ผมแล้วก็ค่ายครับต้องหาจังหวะใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือคุณยับไปเรื่อยคุณต่อยไปเรื่อยแต่คุณก็ต้องเรียนรู้ลีลาใหม่ๆลีลาที่เหมือนใครอาจจะต้องมีลูกหลบเหมือนอาสมรักใช่คุณต้องมีเอกลักษณ์คุณจะต่อยแบบแข็งแรงเหมือนรถถังคุณจะต่อยอย่างเดียวเดี๋ยวเขาก็จำท่าทีคุณได้วันนี้คุณต้องมีลีลาคุณต้องมีเขาเรียกว่าตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเองคือเพลงเบสสายเมทัลหรือเพลงป๊อปหรือเพลงอะไรก็ตามเนี่ยมันปล่อยมาความใกล้เคียงมันก็มีสูงเพราะบางคนก็ฟังเพลงกันคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแต่วันนี้มันก็องค์ประกอบหลายอย่างคือart direction ที่คุณออกมาภาพที่คุณออกมาแนวเพลงที่คุณจะเล่นฝีมือที่คุณจะอยู่ในนั้นความสกิลความสามารถคุณมันดีไหมหรือว่าตัวตนของคุณหรือว่าความแตกต่างที่พูดง่ายถ้าในมุมตลาดคือตลาดจะไม่มีคุณเป็น
ตัวยืนหนึ่งของอันนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณก็ต้องพยายามที่จะวางตรงนี้ว่าเฮ้ยเราอาจจะมาก่อนการนะในบางอย่างแต่ในการมาก่อนการคุณก็ต้องยับไปเรื่อยๆคุณต้องต่อยไปเรื่อยจนกระทั่งเขาเชื่อว่ามึงเป็นตัวจริงว่ะเพราะว่าถ้าคุณเป็นตัวจริงคนเชื่อแบรนดิ้งคุณแข็งแรงมันมีโอกาสโตได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแบบอีกวงที่มันซักเซสแล้วอะมันก็เหมือนคุณเป็นที่สองคุณก็เดินตามเขาคนก็จะมองว่ามันมีวงนี้มาก่อนนะแต่ตอนนี้ธุรกิจเรื่องของวงการดนตรีนะความเชื่อก็สำคัญครับใช่ความเชื่อแบรนดิ้งมันสำคัญทำไงให้เขาเชื่อว่าแบบเฮ้ยอันนี้คือคุณนะอันนี้คือผมหาดูจากคนอื่นวงอื่นไม่ได้ผมหาดูจากที่อื่นไม่ได้ผมต้องมาดูคุณทั้งนั้นผมเชื่อว่าตั้งแต่เราเกิดมาแล้วไม่รู้จักคำว่าร็อกอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้ยินหรือเส้นทางร็อกบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีศัพท์หรือมันมีคำหรือมันมีความหมายหรือประเภทของร็อกอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าวงของพี่เจตครับถ้าเอาแบบชัดๆเลยของพี่คือร็อกแบบไหน Deathcore ครับผม Obvious คือร็อกแบบไหนฮะจริงๆถ้าสมมติมันเกิดในยุคอีโมแต่ถ้าเป็นดนตรีจะมีความเมทัลคอร์สมมติ Big Ass จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเอาแบบแก่นรากจริงๆมีความทั้งเป็น New Metal New Metal อยู่แล้วก็มีทั้งเป็นความเป็นเมทัลครับมีทั้งเป็นความเป็นฮาร์ดร็อกแล้วก็มีบัลลาดร็อกผสมกันอย่างนี้เราเอาชื่อมารวมกันดีกว่าไหมมันเป็นมีที่เป็นนูเมทัลจริงๆเนี่ยช่วงหนึ่งอย่างชุดที่เป็นอัลบั้ม My World อะไรเงี้ยแล้วก็เซเว่นแล้วก็มาถึงช่วงที่แบบเป็นยุคของบิกินเนี่ยอันนี้จะเป็นมันหนักเฮฟวี่เลยเป็นเฮฟวี่เมทัลซึ่งก็จะมีผมเชื่อว่าหลากกลิ่นในแต่ละอัลบั้มเพราะว่าวงอ่ะก็ฟังเพลงจริงๆวงฟังเพลงคล้ายๆกันโตมาจากเมทัลลิก้าเลยพูดจริงผมมาจากเมทัลลิก้าเลยโชว์เสื้อไม่แต่เสื้อเนี่ยอย่าไปสนใจเลยนี่สนใจเสื้ออย่างนี้เราฟังเพลงแบบยุคร็อก90นะพวกเฮฟวี่เมทัลทรัชเมทัลสปีดเมทัลอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็พัฒนาในการฟังเพลงมาเรื่อยๆเราก็ฟังเพลงตามเทรนด์ด้วยอะไรเงี้ยยุคสมัยอะไรเงี้ยแต่อิทธิพลหลักๆก็คือเราน่าจะเกิดจากการฟังเพลงเมทัลครับถ้าเกิดเอาร็อกบ้านเราจริงๆมันเริ่มต้นมาแบบจากร็อกแบบไหนก่อนผมว่ามันเริ่มจากยุค GI แหละยุค GI ที่เพลงแบบร็อกจริงๆเข้ามาก็เป็นช่วงยุควง VIP วงที่แบบบริษัทอะไรเงี้ยที่แบบเพลงแบบที่เป็นร็อกแบบอังกฤษกับร็อกฝั่งอเมริกาเริ่มเข้ามามากขึ้นจิมมี่เฮนดริกแบล็กซับบัธเดสเซปลินอะไรเงี้ยที่มันเข้ามาอย่างเดสเซปลินกับแบล็กซับบัธหรือว่าที่โพโพเองก็ตามเนี่ยก็มีรากฐานของความเป็นเมทัลอยู่แล้วครับเพลงพวกนี้มันก็จะดึงเอาเนี่ยดนตรีพวกนี้เข้ามาแล้วบ้านเราก็จะเริ่มฟังเพลงแบบนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยยุคนั้นก็สังเกตว่าจะมีทุกคนจะรู้จักเพลงพารานอยทุกคนจะรู้จักเพลงล็อกแอนด์โรลหรือว่าแบล็กด็อกจากเดสเซปลินเพลงของสกอร์เปียนอะไรเงี้ยซึ่งวงพวกนี้ก็จะมีรากฐานของความเป็นเมทัลอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ฟังเพลงแบบเพลงฮิตอย่างยกตัวอย่างฟังพารานอยบางคนอาจจะฟังแค่ผ่านๆแต่บางคนเริ่มอยากฟังเพลงวงนี้ขึ้นมาว่าเพลงอื่นมีไหมแบล็กซับบัธมันมีเพลงอะไรบ้างมันจะมีChildren of the Grave มีเพลงChange มีอะไรเงี้ยที่เขาก็จะพานั้นลากมาไปจนถึงจุดที่แบบเขาจะฟังชอบวงแล้วเขาไม่ได้ชอบแค่เพลงฮิตแล้วแสดงว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเอาเริ่มต้นจริงๆเนี่ยน่าจะจุดประกายจริงคือน่าจะเป็นเมทัลก็เป็นฮาร์ดร็อกผมว่าฮาร์ดร็อกเมทัลฮาร์ดร็อกแล้วมันค่อยๆเดินมาถ้าจากฮาร์ดร็อกก็มาเดินมาสู่ยุคประมาณปีผมว่านั่นจะเป็นปี80ถึง90 80 90ก็จะเริ่มมีแตกแขนงออกมานะก็จะเป็นสปีดเมทัลเป็นมีทรัชเมทัลมีเดธเมทัลมันก็จะแยกเข้ามาแล้วดนตรีก็จะเพิ่มมาเริ่มเห็นตาลอยๆแล้วนะขอความรู้หน่อยพี่โอ๊คสมมติเมทัลเนี่ยมันแยกกันยังไงพี่สมมติเมทัลสปีดเมทัลทรัชเมทัลที่พี่บอกเนี่ยมันแยกด้วยอะไรครับจริงๆผมก็ไม่ได้รู้ลึกนะเอาที่แบบที่ฟังถ้าให้ฟังง่ายคือ1คือเรื่องของซาวด์ดนตรีครับอย่างสปีดเมทัลหรือว่าทรัชเมทัลเนี่ยมันพื้นฐานมาจากแนวพังเนี่ย
แล้วก็อาจจะผสมกับ Black Sabbath แนวของแบบเนี่ยฮะ hard rock เนี่ยมาผสมกันแล้วเล่นให้เร็วขึ้นเล่นให้เร็วขึ้นเสียงกีตาร์ที่มันหนักขึ้นครับแกลมขึ้นอะไรเงี้ยฮะความคมอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนเรื่องเนื้อหาก็อาจจะใกล้เคียงกันเรื่องพูดถึงเรื่องแบบเรื่องที่มันเป็นมุมดาร์กๆหน่อยความตายเรื่องของศาสนาเรื่องอะไรเงี้ยมนดาร์กเข้ามาทีนี้มันก็จะแยกไปถ้าแยกไปสมมติไปเดทเมทัลก็จะพูดถึงเรื่องความตายโลกแห่งความสยองอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นถ้าเป็นมุมของพวกทรัสปีดก็มันก็จะมีหลากหลายนะพูดถึงเรื่องศาสนาพูดถึงเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องการเมืองอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดในยุคแรกๆบ้านเราเนี่ยตอนนั้นยังผมใช้คำว่ายังเป็นการเล่นแบบ cover อยู่ใช่ครับถูกไหมครับใช่เริ่มมีวงที่คิดงานเองแล้วก็อยากจะสร้างเป็นดนตรีในแบบที่เป็นวงออริจินอลขึ้นมาผมจำได้เลยตอนนั้นคือกลับไปยุคประมาณสักปี90ต้นๆผมเปิดวิทยุตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ช่างศิลป์นะครับกับเปิดวิทยุตอนช่วงบ่ายมีรายการของชื่อคุณวิทูลวัฒนยูเปิดเพลงชื่อเพลงคาตากัญชาของวงเนื้อกับหนังรู้จักเนื้อโอเคครับเนื้อกับหนังซึ่งคุณวิทูลก็จะพูดถึงว่านี่คือวงร็อกฮาร์ดร็อกเมทัลวงแรกของไทยอะไรผมจำได้เลยเขาก็จะเหมือนเขาบอกว่าพี่วงเนื้อกับหนังน่าจะเป็นเหมือนวงฮาร์ดร็อกที่เป็นเนื้อเพลงภาษาไทยวงแรกที่เนื้อหาไม่ได้พูดถึงเรื่องเฉพาะเรื่องของความรักเรื่องของอะไรเงี้ยจะพูดถึงเรื่องที่มันต่างออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะพามาเรื่อยๆผมจำได้ว่าตอนงานที่เมทัลก้ามที่เมืองไทยผมไม่ได้ไปนะฮะแต่เพื่อนผมไปมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเอารถกระบะเอารถมาจอดข้างหน้าแล้วก็เอาเทปมาขายวงนั้นคือวงดอนผีบินแล้วผมได้คุยกับพี่ศักดิ์กับพี่คิดเงี้ยฮะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะเขาเอาเทปมาขายข้างหน้าเนี่ยเขาขายได้ประมาณเกือบ1,000 ม้วนในวันนั้นมีทีมงานของเมทัลก้าออกมาฟังด้วยว่าไอ้นี่วงอะไรวะเนี่ยก็คือเขาเอารถมาจอดข้างหน้าแล้วก็วางลำโพงก็เปิดเลยว่าเนี่ยแสดงว่าวัฒนธรรมการขายซีดีการขายเทปแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ใช่ครับมันมีมานานนะครับมีมานานแล้วแล้วก็สื่อต่างๆเช่นแบบอย่างเราติดตามอย่างนิตยสารเมื่อก่อนก็คือบันเทิงคดีไฟสตอมอะไรเงี้ยก็เป็นสื่อกลางสื่อหนึ่งที่แบบทำให้เรารู้ว่าดนตรีมันไปถึงไหนแล้วพอยุคนั้นโซเชียลมีเดียนี่ไม่ต้องพูดถึงมันไม่มีแน่ๆอยู่แล้วอะแล้วมันก็เลยเกิดวงใต้ดินขึ้นมาสมัยก่อนเขาเรียกวงใต้ดินเนาะเพราะว่าคือผมว่าใต้ดินมันมาเกิดจากการที่แบบมันคือ DIY คือวงมันทำกันเองแบบอาจจะไม่มีห้องอัดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยทำกันเองแล้วก็ผลิตกันเองทำเทปปั๊มกันเองเอาไปขายตามร้านอย่างสมัยก่อนก็มีร้านน้องท่าพระจันทร์พวกอะไรเงี้ยฮะซึ่งเป็นแบบปกก็จะเอากระดาษมาวาดแบบปริ้นออกมาแบบทำสีขาวดำอะไรเงี้ยมันดูอันเดอร์กราวด์มากครับแล้วเนื้อหาก็ค่อนข้างจะรุนแรงพูดในเรื่องที่แบบมันไม่สามารถออกมาเป็นฟังได้ตามสถานีวิทยุทั่วไปอ่ะคำหยาบอะไรสถานีวิทยุเปิดไม่ได้คำหยาบเต็มอะไรเงี้ยคำหยาบเต็มแล้วถ้าเกิดสมมติแบบวงเมทัลหรือวงแบบฮาร์ดร็อกแรกๆของบ้านเรานี่น่าจะวงไหนพี่ถ้ายุคแรกๆก็น่าจะหินเหล็กไฟหินเหล็กไฟนี่คือเริ่มเข้ามาสู่ความเป็นแมสดิโอรานโปรเจกต์แล้วก็มาหินเหล็กไฟแต่ดิโอรานโปรเจกต์เนี่ยผมว่าที่เฮฟวี่ชัดๆคืออัลบั้มหินเหล็กที่ผมรู้สึกว่ามันชัดเจนมากคือแบบมันแบบนี่แหละเฮฟวี่เมทัลเนี่ยของเดือดอย่างนี้กีตาร์ตรงอย่างนี้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยฮะอันนั้นน่าจะเป็นอัลบั้มเปิดโลกป่ะพี่ใช้คำนี้ได้ไหมเปิดโลกของคนไทยได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหมก็ได้นะใช่ครับตอนนั้นเนี่ยผมถึงชอบตอนนั้นมีค่ายเพลงชื่อหนึ่งที่ผมตามตลอดมาก่อนก็คือค่าย Milestone ของพี่ซันมาโนดครับเนี่ยผมจะตามเพราะผมตามบันเทิงคดีอยู่แล้วฮะก็จะรักงานของพี่ๆเขาก็จะมีความยูนิคจากค่ายอื่นแต่จะมีค่ายหนึ่งอย่างเช่นแบบตอนนั้นก็อย่างยุคIS ก็จะมีไฮล็อกถ้าพี่ๆแบบยุคยูเรเนียมไฮร็อกอย่างเงี้ยผมมันจะเรียกว่ามันก็เป็นเฮฟวี่นะเฮฟวี่เป็นเฮฟวี่ได้ใช่ไหมแต่ว่าจะมีกึ่งมีความเป็น
เรียกว่าเป็นแกรม เป็นแกรม เป็นแฮร์แบนด์ เป็นแฮร์แบนด์ ยุคนั้นเป็นความเป็นแฮร์แบนด์ คือเราผมยาว ใช่ครับ อ่า ต้องแต่งตัวอลังการ กางเกงหนัง ครับ เสื้อลายงูหรืออะไร ใช่ ประมาณแบบนั้น ใช่ครับ แล้วก็อะไรนะวง Blue Planet บูแพนเน็ต Blue Planet ก็ตอนเป็นอัลบั้มแรกที่พี่ปู่ร้องพี่ปู่แบ็คเฮด แล้วพี่ชักกี้เล่นกีตาร์ ใช่ พี่ชักกี้ ก็มีความเป็นฮาร์ดร็อกเป็นเมทัลเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสเต็ปหนึ่งแล้วอย่างเมื่อกี้ที่พี่โอ๊คเล่าอย่างเงี้ยอย่างดอนผีบินเนี่ยเราจัดอยู่ในหมวด ผมว่าจัดอยู่ในสปีดฮาร์ดเมทัลนะฮะ เอาละเริ่มยากไปเรื่อยๆ เริ่มยากไปเรื่อยๆนะไม่แต่ตอนมัธยมจำได้ว่าเพื่อนผมที่แม่งเล่นดนตรีนี่แม่งแบบว่าผมเชื่อว่าคลั่งเลยยังได้เลยคลั่งดอนผีบินมากๆเหมือนกันนะน่าจะเหมือนกับที่พี่เมย์เล่าอ่ะแบบใครฟังแล้วแม่งเท่อะยุควัยรุ่นอ่ะใครฟังใครเล่นได้ใครแกะได้มันดูเท่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นอันเดอร์กราวด์ไป อันเดอร์กราวด์ใช่อันเดอร์กราวด์ เพราะไม่ได้ผลิตในค่ายใหญ่ในค่ายใหญ่เขาผลิตกันเองก็เลยถูกมองว่าเป็นอันเดอร์กราวด์เพลงอันเดอร์กราวด์กับเพลงบนดินเนี่ยมันจะต่างกันด้วยอะไรครับเนื้อหาคุณภาพในการผลิตด้วยอะไรเงี้ยวิธีการกับเนื้อหาสมมุติอย่างยุคของพี่ซีเปียซีเปียอย่างนี้ถือว่าอันเดอร์กราวด์ไหมผมว่าอันเดอร์กราวด์ครับโอ้เนื้อหาเขาแบบอันเดอร์กราวด์ครับจำได้เลยครับซีปีที่จำได้เลยคือฟังครั้งแรกโอ้เปรียบภาพไม่ชัดก็ผมยกไปแบบฝั่งฮิปฮอปเลยอย่างสมัยก่อนพี่ดาจิมเนื้อหาก็ได้ถูกไปหมวดอันเดอร์กราวด์แต่ขณะที่พวกพี่โจอีบอยก็ขึ้นไปบนดินแต่ว่าดาจิมลงมาอันเดอร์กราวด์ด้วยความเป็นเนื้อหาตรงเนื้อหาอาจจะออกอากาศไม่ได้เราใช้คำนี้สมัยก่อนมันต้องใช้คำว่าออกอากาศใช่ไหมคืออะไรที่มันออกอากาศไม่ได้เนี่ยเรายกลงไปใต้ดินหมดใช่แต่แนวดนตรีไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวแต่ยุคนั้นเมทัลหนักๆส่วนใหญ่จะไปอยู่ใต้ดินหมดอย่างยุคนั้นเมทัลหนักๆอยู่ใต้ดินพี่เจตมีวงไหนบ้างเอาถ้าจุดเริ่มต้นที่แบบพีคๆก็อย่างที่พี่โยบอกดอนผีบินแต่ยุคนั้นจะตามด้วยพวก Heretic Angel Going Pain โคคำรามพลาดวิปลาสมักกะโรนีDecember อะไรพวกนี้ยุคนั้นจะเป็นยุคเขาเรียกว่าต้น90จะเป็นพวกยุคเดธเมทัลรุ่งเรืองก็จะมีวงสายเดธเมทัลพวกนี้ออกมาเยอะมากครับเพียงแค่ว่าทำงานกันอยู่ใต้ดินใช่ครับในขณะบนดินก็จะมีฮาร์ดร็อกเดินทางเหมือนกันใช่ครับหินเหล็กไฟใช่ครับอะไรนะไฮร็อกครับฝั่งแกรมมี่มีไหมพี่ยุคนั้นแกรมมี่ฮะแกรมมี่ร็อกก็น่าจะไมโครป่ะไมโครครับไมโครจริงๆไมโครมีผสมว่าเป็นเมทัลบางเพลงเหมือนกันนะฮะจริงแล้วมีความผสมของเมทัลมีความผสมของฮาร์ดร็อกอยู่ครับผมอยากรู้อย่างเงี้ยครับว่าเพลงใต้ดินสมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปหาฟังหาซื้อหาดูหาเสพกันที่ไหนเมื่อก่อนจะมีผมก็ไปแฮปปี้แลนด์มันจะเป็นใกล้ๆกับอู่รถสาย8เลยครับมาจะมีร้านอยู่ร้านผมจำชื่อไม่ได้เมนูเพลงแล้วก็มีอย่างที่รามอินทราก็มีอีกร้านหนึ่งครับแล้วก็จะมีอย่างน้องท่าประจันน่าจะมีแบบที่เป็นเอาคัสเซ็ตมาขายของผมร้านประจำไม่พูดไม่ได้คือเจยูพันทิพย์ครับเจยูพันทิพย์ใช่เป็นอีกร้านอันนี้คือตำนานใช่Paradox ก็เคยทำใต้ดินใช่ครับลูนาติกแพลเน็ตในยุคนั้นนะค่อยๆเข้ามาสู่ยุค 2000ใช่ไหมก็จะเป็นยุคพี่เมย์ก็น่าจะOblivious มีโปรเจกต์ดูยอดายแล้วก็มีค่ายอย่างScream Lab ป่ะใช่ครับ Scream Lab อะไรเงี้ยที่ขึ้นมาค่ายของ Banana ที่เริ่มมีวงแบบแนวนี้มากขึ้นเป็นกลุ่มมากขึ้นถ้าเกิดมันแบ่งเป็นยุคของร็อกอ่ะมันแบ่งได้สักกี่ยุคกี่แบบถ้า70ก็จะเป็นฮาร์ดร็อกกับต้นกำเนิดเฮฟวี่เมทัลใช่ไหมครับ80ช่วงต้นๆจะมี New Wave of British Heavy Metal พวกฝั่ง Iron Maiden Motorhead แล้วก็จะมายุคของ Thrash Metal Metallica Anthrax Slayer Megadeth อะไรพวกนี้ครับแล้วก็80จะมีพวกนี้โผล่ขึ้นมาอีกคือ Glam Rock Hair Band Guns N' Roses Skid Row Motley Crue อะไรพวกนี้ซึ่งบ้านเราก็จะรับอิทธิพลมาใช่ครับแล้วพอมา90แล้วพี่90ก็
มันจะมีฝั่งเมนสตรีมอย่างที่เห็นก็คือ alternative กับ grunge บูมมากครับผม alternative นี่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม rock ครับคือ alternative มันก็แยกไปอีกนะ alternative ก็มีทั้งgrunge แบบ Seattle มีแบบมันหลายอย่างมีเวฟมีอะไรเงี้ยมันมีผสมกันหมดเลยฮะมันแต่ที่เรารู้จักบ้านเรารู้จักกันจริงๆก็คือNirvanaเนี่ยนะที่เปลี่ยนโลกของความการฟังเพลงไปเลยมันเปลี่ยนโลกไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นการฟังเพลงหรือว่าไลฟ์สไตล์เงี้ยเป็นหมดเลยอย่างเงี้ยผมว่าช่วงนั้นก็อยู่นานแล้วก็ถือว่าเป็นเทรนด์โลกเหมือนกันนะครับในยุค alternative ใช่ครับใช่คือ90พอแต่ฝั่งเมทัลจะมีคาบเกี่ยวมาจากแทรชมันถูกพัฒนาเป็นเดธกับแบล็กเมทัลมันตีคู่มาด้วยในช่วงนั้นครับพวกเดธพวกนั้นก็มีพวก Obituary Cannibal Corpse อะไรมาหรือแม้กระทั่ง Sepultura มีความเดธผสมแทรชอะไรอย่างเงี้ยตามมาอย่างที่ Dream Theater ก็เกิดในยุค90ใช่ครับผมถามอีกวงนึงนี่อันนี้ผมแค่เคยดูวิดีโอเคยฟังเพลงผมชอบบางเพลงเขาแต่จำชื่อเพลงไม่ได้นะแล้วก็เคยดูคอนเสิร์ตสดเขาแม่งดิบได้ใจมากมารีนแมนสันนี่อันนี้คือนี่เข้ามายุค 2000 ครับ 2000 ต้นประมาณอาจจะ90ปลายๆ2000ต้นอันนี้เขาเรียกยุคเขาเรียกเพลงแนวindustrial metal เอาแล้วมันคืออะไรครับพี่มันส่งมาเรื่อยๆครับพอกระแสเดธกับ alternative กันมันดรอปไปนูเมทัลก็เข้ามาครับมารินแมนสันช่วงนูเมทัลอ่ะมันไม่ใช่แค่นูเมทัลวงนูเมทัลดังวงแนวอินดัสเทรียลอย่างที่พี่โอบอกมารินแมนสันหรือ Static X อะไรพวกเนี้ยมันก็มาถือว่ามาเป็นแผงเดียวกันใช่เพราะอย่างอินดัสเทรียลก็จะเริ่มจาก Mystery Nine Inch Nails อะไรเงี้ยที่เป็นตัวพ่อของอินดัสเทรียลจริงอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อเนื่องมาด้วยมารินแมนสันอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆวงคือถ้าฟังอินดัสเทรียลมันมาจากคำว่าอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมคือเสียงของแบบถ้าสมมติเราเข้าไปในโรงงานเข้าไปเนี่ยมันจะมีเสียงป้องแป้งแบบเสียงที่มันเกิดจากการสังเคราะห์เกิดจากการสังเคราะห์เกิดจากการทดลองอย่างถ้าฟังในอิชเนลผมฟังในอิชเนลครั้งแรกเนี่ยตอนแรกผมก็อะไรของมันวะคือมันมีแต่เสียงน้อยแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วก็กีตาร์ที่มันไม่ได้เล่นยากอะไรแต่ว่ามันเป็นริฟที่หนักแล้วก็เนื้อหาการร้องที่พูดถึงเรื่องของตัวเองความทุกข์ทนทรมานในอะไรบางอย่างเนี่ยแต่พอเราฟังไปเรื่อยเราเริ่มติดความรู้สึกบางอย่างของงานของเขาฮะผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อว่าผมจะชอบไดอิชเนลมากผมฟังแรกๆคือตอนนั้นเพิ่งไปอเมริกาแล้วก็ผมเริ่มฟังจากอัลบั้มหนึ่งที่มีเพลง Closer ที่เขาปล่อยใน MV เขาคือดังมากใน MTV ครับตอนนั้นครับผมฟังก็งานมันแปลกดีเราก็เลยเริ่มลองฟังเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราเริ่มชอบมากขึ้นแล้วเราเริ่มไปค้นหาว่าเฮ้ยไดอิชเนลแม่งอิทธิพลที่เขาฟังเพลงมาจากใครเลสเนอร์ฟังเพลงจากใครอะไรเงี้ยก็ไปค้นหามีอะไรเงี้ยมีมิสทรีอะไรเงี้ยมีหลายๆวงที่แบบเราก็เริ่มกลับไปฟังมากขึ้นเลยแล้วก็เลยโอเคมันเป็นเสียงแบบนี้เป็นซาวด์แบบนี้เว้ยอันนี้คืออินดัสเทรียลโอเคเดทล่ะครับเมื่อกี้ผมแอบได้ยินคำว่าเดทเมทัลเดทเมทัลคือเดทเมทัลมันถูกพัฒนามาจากแทรชเมทัลครับแต่เล่นให้หนักขึ้นส่วนใหญ่อิทธิพลที่เขาได้มาส่วนใหญ่ที่วงอ้างอิงครับคือมาจาก Slayer เพราะ Slayer เป็นวงที่เล่นหนักแล้วก็รวดเร็วแต่เดทก็ใส่ความหนักเข้าไปอีกรวดเร็วเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างเช่นเพิ่มกองความเป็น brass beat เข้ามาแบบเสียงทนายโต๊ะๆๆๆรัวๆอะไรอย่างเงี้ยการรัวกระเดื่องที่แบบหนักขึ้นแล้วก็รวมถึงเสียงร้องที่เป็นทางกดต่ำร้องฟังไม่รู้เรื่องแล้วของแทรชยังร้องฟังรู้เรื่องแต่คือเดทนี่คือไปร้องกดต่ำแบบเสียงหมูเสียงอะไรอย่างนี้เลยครับผมมีเดทแล้วก็มีแยกเป็นแบล็กอีกนะแบล็กเมทัลด้วยครับแล้วจะชอบแบล็กคอฟฟี่เลยเสียงร้องแบล็กเมทัลคือแบล็กเมทัลนี่คือเสียงร้องจะโทนแหลมสูงครับเหมือนแบบตรงข้ามกับเดทใช่มันมีอิทธิพลใกล้เคียงกันอย่างพวกแบล็กเมทัลอิทธิพลที่เขาจะอ้างอิงคือวง Venom มาจากยุค New Wave Orbited Heavy Metal เหมือนกันยุคเดียวกับ Iron Maiden แต่เขาก็จะมาประยุกต์เน้นเนื้อหาแบบว่าต่อต้านศาสนาบูชาซาตานแอนตี้พระเจ้าอะไรอย่างนี้ซะส่วนมากเลยครับผมคือชัดเจนในเรื่องเนื้อหาไปเลยใช่ครับแล้วดนตรีแบล็กเมทัลมันไปเป็นจุดกำเนิดจุดไฟติดก็คือที่นอร์เวย์เขาเรียกว่านอร์วีเจียนแบล็กเมทัลครับผมทำให้บรรยากาศดนตรีมันจะแบบมีความเยือกเย็นแล้วก็ด้วยความตามบรรยากาศของภูมิประเทศเขาแล้วก็การลิฟกีตาร์มันจะไม่เหมือนเดธเมทัลมันจะมีแบบมันกระชับกว่าแต่ว่าแบ็คมันจะเน้นแบบเหมือนการปั่นสายกีตาร์อะไรประมาณนี้ก็จะร้องแบบเสียงแหลมๆให้เหมือนเป็นปีศาจแล้วมีการคอปเพนแต่งหน้า
ใช่ครับ แต่งหน้าเมคอัพอะไรเงี้ยฮะ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น black metal ใช่ครับ โคตรมันเลยว่ะ วันนี้ผมก็มันนะผมฟังผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้ด้วย ผมสนุกเลยเนี่ยผมสนุกเลย ครับผม พอเพลงยุค 2000 เนี่ยร็อกยุค 2000 เนี่ยคำที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ อีโมนูคออันนี้คืออะไร ที่บอกว่าพอกันอัลเทอร์เนทีฟมันซาไปนูเมทัลขึ้นมานูเมทัลมันก็จะครองช่วงของปลาย 90 ถึงต้น 2000 ครับ ก็พวกอย่าง Linkin Park คอร์ Limp Bizkit อืม Deftones สารพัดวงยุคนูเมทัล POD พวกเนี้ยก็ขึ้นมาช่วงนั้นครับผม นูเมทัลมันคืออะไรนูมันคืออะไรพี่ นิวครับจากคำว่านิวคือการเล่นคำ เป็นเมทัลแบบใหม่ถ้าสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีความเพียวของความเป็นเมทัลสูงอะไรเงี้ยเมทัลแบบว่าเฮ้ยต้องเป็นอย่างนี้ต้องมี traditional แบบนี้อะไรเงี้ย ครับ แต่พอเป็นเข้ามายุค new metal เนี่ยคือมันจะมีความเอาดนตรีหลากหลายเข้ามาผสมด้วย เช่นฮิปฮอป ฮิปฮอปใช่ เช่น อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยเข้ามาสังเกตว่าตอนนั้นอย่างลิมบิสกิตเนี่ยก็เอาความเป็นฮิปฮอปเข้ามา ครับ วิธีการร้องของคอร์ที่แบบว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ยหรือจะเป็นเดฟโทนที่แบบว่าเฮ้ยมันมีความลอยๆ ครับ สูตรของความเป็นเมทัลก็แปลกไปอีกอะไรเงี้ยใช้ความเป็นแอมเบียนความเป็นแบบริบหนักๆมากขึ้นอะไรเงี้ย เริ่มมีการผสม ใช่ ใช่ ผสมและ adapt ผสมแอด ใช่ ใช่ อ่าม ากขึ้นคือความดนตรีมันเขาทำให้มันดนตรีมันกว้างมากขึ้น กว้างแบบที่แบบไม่เคยกว้างมาก่อน เอาทุกอย่างมาใส่ด้วยกันบางทีมีส่วนผสมของความเป็นแจ๊สความเป็นเข้ามาผสมกัน ให้มันเกิดดนตรีแบบใหม่ แต่รากมันคือเมทัล เมทัล หมายถึงว่าโครงสร้างหลักคือเมทัล ก็จะบอกอย่างนั้นก็ เป็น ก็ เม ไม่ ทัลที่ เชิงนะ เน้นกรูฟ เน้นท่อนกรูฟเป็นพิเศษครับอย่างเดฟมันจะเน้นสับเยอะ ใช่ พอเป็นนูด้วยความที่มันมีบีทที่พอปผสมมันก็เลยมีความเป็นกรู มี ฟ กรุ๊ปที่รีเลทได้ ใช่แล้วก็คนมันเข้าถึงง่ายมันมีโยกง่ายจับต้องง่ายโดดง่ายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับ อย่างคอนโผล่มาอะไรพวกเนี้ยวงยุคบุกเบิกของนูเมทัลครับคือแรกเขาถูกเหมารวมไปเรียกคำว่าฮาร์ดคอร์ซึ่งพวกฮาร์ดคอร์จริงๆอ่ะเขามาเถียงว่าดนตรีฮาร์ดคอร์มันไม่ใช่แบบนี้ มาโอ เป็นแบ เค บนี้เขาก็เลยต้องหาศัพท์ใหม่มาบัญญัติก็เลยเกิดคำว่านิวเมทัลหรือว่านูเมทัลขึ้นมา ซึ่งมันรวมถึงแฟชั่นในการแต่งตัวด้วยนะฮะ ใช่ค เพ รับ ราะนูเมทัลนี่คือการแต่งตัวเขาจะไม่ใช่แบบ traditional แบบเดิมอะคือแบบต้องเสื้อดำกางเกงรัดอะไรเงี้ยทีนี้คุณใส่เสื้อ Adidas กางเกง Adidas ได้คุณใส่เสื้อดิกกี้กางเกงดิกกี้ ผสมความฮิปฮอปเข้าไป ฮิปฮอปเข้าไป ใช่ครับ มันก็เลยความน่าดูและความแตกต่างเลยชัดเจนมากขึ้นเราสังเกตว่าคือยุคหนึ่งที่แบบทุกคนมันใส่ขางเกงขาใหญ่ ครับ อะไรเงี้ยใส่กางเกง Adidas พวกอะไรเงี้ย ครับ มันก็เลยมีความชัดเจนทั้งดนตรีและแฟชั่น โคตรมันเลยว่ะโอเคฮาร์ดคอร์คืออะไรครับ ฮาร์ดคอร์ดนตรีมันพัฒนามาจากพังครับผมแต่มาเล่นแบบให้หนักขึ้นแล้วก็ ขึ้น ฮาร์ดคอร์ก็คือเป็นต้นแบบของการร้องแหกปากนะครับในการร้องแหกปากไว้แล้วก็เน้นเนื้อหาอย่างพวกการเมืองสังคมอะไรอย่างนี้เป็นหลักเลย คือเนื้อหา ใช่ครับ แล้วก็เน้นความโวยวาย ใช่ครับร้องโวยวายเพราะเขาถ้าผมจำไม่ผิดเคยอ่านมาบอกว่าเหมือนเขาด่ารัฐบาลด่าตำรวจอะไรเงี้ยเขาต้องการแหกปากเพื่อให้คนพวกนี้ฟังไม่รู้เรื่องเพื่อเป็นการลิงคนพวกนี้ครับอันนี้ที่ผมเคยอ่านมานะ แล้วดนตรีล่ะครับดนตรีของฮาร์ดคอร์ ก็มันจะมีความริปที่มันจับต้องได้ง่ายหนักแต่ว่ามีการเปลี่ยน time signature คือแบบสมมติคุณเร็วอยู่เนี่ยคุณกลับมาแบบหน่วงๆอะไรเงี้ยแล้วคุณกลับไปเร็วอะไรเงี้ยคือจากการทำงานโปรดักชันด้วยคือเวลาที่เราทำงานกับวงฮาร์ดคอร์อะไรเงี้ยเขาจะไม่ฟังเมทานอมนะเขาจะมีวิธีการเล่นแบบเปลี่ยนทามมิ่งตลอดอะไรเงี้ยช้าบ้างเร็วบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็กีตาร์ที่มันหนักดาวสโตรกเยอะแล้วก็ริฟที่มันฟังแล้วทำให้คนรู้สึกแบบอยากเข้าไปแพ็กกิ้งอ่ะอยากเข้าไปใส่กันอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นฮาร์ดคอร์ถ้านูเนี่ยจะเน้นกรูฟ ใช่ครับ เป็นการเล่นหนักแต่มีกรูฟ แล้วก็ดรอปสายกีตาร์ ดรอปสาย อาจจะใช้7สายอะไรอย่างเงี้ยครับก็โดดเด่นมากยุคนั้นคือใช้เทิร์นเทเบิลผสมอย่างที่บอกมีอิเลเมนต์ มันเอาภาพที่ทุกคนรู้ทั่วโลกอย่างลิงคินพาร์ค ลิงคินพาร์คคือภาพของนูเมทัลที่น่าจะชัด ใช่ ๆแล้วก็แมสหน่อย ใช่ครับ อีโม เอาอย่างนี้ก่อน Oblivious เนี่ยอะไรที่พี่บอกอะไรนะเป็นสไตล์ถ้าวงพี่เป็น อีโม อีโมคือ
จริงๆผมรู้สึกว่าตอนนั้นที่ผมทำเพลงกันอ่ะ ครับ มันคำว่าอีโมของผมคือแม่งออกมาจากความรู้สึกการเนื้อหาของการทำเพลงแนวดนตรีคือผสมผสานกับเฮฟวี่ ครับ แล้วก็พังแล้วก็ออกมาจากความรู้สึก ครับ คื เฮ อ ฟวี่พังความรู้สึก ครับ ครับ ณตอนนั้นที่ผมทำอ่ะผมนี่คือนิยามของคำว่าอีโม emo สำหรับผม โอเค อ่า คืออีโมมันบูมช่วงกลางๆ 2000 จริงครับแต่ว่าต้นกำเนิดจริงๆมันมาตั้งแต่ 80 แล้ว 80 มันพัฒนาจากทีฮาร์ดคอร์พังอีกทีนึงแหละครับฮาร์ดคอร์พังจะแบบพูดถึงเรื่องจริงผมบอกการเมืองนู่นนี่นั่นแอนตี้สังคมแอนตี้โซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่พออีโมจะมาพูดถึงในจิตใจตัวเองมากกว่าพูดถึงความเปราะบางของอารมณ์ตัวเองมากกว่าเอียนแมคเคนที่อยู่วง Minor Threat หรือว่าเป็นผู้บุกเบิกสายฮาร์ดคอร์พังเหมือนกันแยกมาทำวงชื่อฟูกาซี่ครับฟูกาซี่ก็จะแบบเป็นดนตรีแบบเรียกว่าฮาร์ดคอร์พังแต่ว่ามีเมโลดี้อะไรที่มันจับต้องง่ายฟังง่ายมากขึ้นถ้าผมฟังอิทธิพลผมว่าตอนนั้นเขาได้น่าจะผสมความเป็นโพสต์พังของอังกฤษผสมเข้ามาด้วยมีอารมณ์ความหม่นๆเข้ามาแล้วมันก็อีโมมันก็อยู่ในซับของดนตรีใต้ดินครับมันยังไม่ได้บูมขึ้นมาซาวด์ก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆจนมาถึงยุค 2000 เนี่ยครับเหมือนค่ายเพลงต่างประเทศมันเริ่มเห็นว่ากระแสดนตรีพวกนี้มามันก็เริ่มจับดึงวงที่แบบน่าจะมี potential ขึ้นมา My Chemical Romance The Used Story of the Year Tour of Fame อะไรพวกเนี้ยเขาดึงขึ้นมาแล้วก็อีโมก็เลยบูมในช่วงนั้นเพราะมีทุกค่ายเพลงมันรวมกันแล้วก็สื่อมันประโคมรวมถึงแฟชั่นที่มาพร้อมกันมันก็ตุ้มขึ้นมาในช่วง 2000 ครับแล้วดนตรีของอีโมล่ะครับมันมีเอกลักษณ์ของมันยังไงถ้าเป็นในพาร์ทดนตรีมีหรือว่าจริงๆมันก็คือการผสมมันก็ผสมนะแต่ว่ามันมีความเมโลดี้ที่มันเพราะแล้วก็ค่อนข้างที่จะผมเรียกว่าแบบมันซับซ้อนนะแต่ในความซับซ้อนของเขามีความรู้สึกว่ามันมีเมโลดี้ที่เพราะอยู่ครับยิ่งเรื่องของการร้องเนี่ยที่แบบเขาใช้อิโมชันนอลในการใส่เข้าไปค่อนข้างเยอะมากเหมือนที่พี่เมย์บอกครับฟิลแบบร้องสุดแหลมๆหน่อยแหลมเพราะอะไรเงี้ยมีกีตาร์ลายกีตาร์ที่แบบวิ่งตลอดจะเป็นรูปก็เลยคู่แปดที่ต่อกันตลอดตึ๊ดๆๆอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยฮะเพลงไทยเนี่ยเราน่าจะเริ่มรู้จักการวากแบบวากเนี่ยก็น่าจะอีโมป่ะถ้าแมสก็ยุคอีโมที่คนเข้าถึงการวากมากขึ้นครับผมจริงๆพวกพี่ๆยุคเก่าเขาทำมาก่อนแล้วแต่ว่าที่มันมาแมสจริงๆก็คือยุคอีโมแสดงว่าก่อนหน้าก็เคยมีการวากมาแล้วก็อย่างอีโบลาชุดใต้ดินก็วากทั้งเพลงเลยอีโบลาใช่ครับผมแต่พอถึงยุคนั้นที่บ้านเราที่รู้จักจะมีออฟฟิเวียสมีสวิตมูเลตเรโทรสเปกที่ทำให้อีโมมันบูมขึ้นมาอยู่เหมือนแบบจากใต้ดินขึ้นมาบนดินใช่ที่แบบผมปาดเป๋ใส่เสื้อลายสก๊อตทาขอบตาดำทาเล็บดำเก่งว่าอะไรเงี้ยครับยุคเอาง่ายๆถ้านึกอะไรไม่ออกไปดูภาพพี่แนปพี่แนปในยุคนั้นอ่ะที่ยังอยู่กับเรโทรสเปกอ่ะอันนั้นคือภาพเรฟเฟรนซ์ที่ชัดมากใช่อันนั้นชัดเจนมากของแฟชั่นเรโทรในมุมของอีโมใช่ชัดมากผมว่ามันบิวกระแสมาเรื่อยๆครับจุดเริ่มต้นผมมองว่าช่วงนั้นก่อนที่มันจะบูมมันเป็นโชว์รูมของจีนี่เรคคอร์ดก่อนโชว์รูมปล่อยมีเรโทรเพลงไม่มีเธอสวิตมาเลตเพลงตอบมันเริ่มบิวแล้วรวมถึงช่วงนั้นจีนี่เปลี่ยนยุคมาแบบล็อกเต็มตัวมีบิ๊กแอสเข้าค่ายมีบอดี้สแลมแล้วบอดี้สแลมชุดบิลีฟมันก็เริ่มแบบซาวมาทางอีโมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาตีบวกกับมิวสิกบัคปล่อยรูดอิดออดาอีกโอ้โหมันทีนี้มันตุ้มตามขึ้นมาวงการก็เลยแบบพังงาดใช่ครับแต่เป็นยุคแต่งตัวยากนะครับเอาจริงคุณต้องผอมมากครับต้องผมยาวรากไซแล้วก็มีเป๋ด้วยเสื้อรัดเล็บก็ต้องทาด้วยทาเล็บดำด้วยอะไรอย่างนี้เสื้อก็ต้องแบบลายสก๊อตแบบไอ้นี่เนาะอย่างที่บอกอ่ะแม่งไม่ใช่คือตัดอ้อยเลยนะเว้ยผมว่าวงการสักตอนนั้นก็รุ่งเรืองครับใช่คนกล้าที่สักจอกใช่แล้วต่อมามันมีพัฒนามาอีกไหมครับมีครับมันคือยุคอีโมมันมาคู่กับดนตรีเมทัลคอร์ครับเมทัลคอร์กระแสมาตีคู่กันเลยเหมือนอีโมมันจะมาต่อจากป๊อปพังยุควิงมาเลคิทูซิมเปิลแพร์อะไรพวกเนี้ยแล้วอีโมก็เหมือนมาต่อเพราะว่ารูทของอีโมมันก็มีความเป็นป๊อปพังผสมด้วยเขาถึงเรียกว่าอีโมพังบางทีครับผมไทม์ไลน์เดียวกันเมทัลคอร์ก็มาด้วยแล้วเมทัลคอร์คือเมทัลคอร์คือดนตรีเฮฟวี่เมทัลผสมกับฮาร์ดคอร์พังซึ่งนั่นหมายถึงว่าดนตรีจะเป็นเฮฟวี่เมทัลครับผสมกับฮาร์ดคอร์แต่ในเนื้อหาจะพูดในสไตล์ฮาร์ดคอร์เรียกว่าโครงสร้างดนตรีดีกว่าครับโครงสร้างดนตรีพอเนื้อหาบางวงก็พูดถึงความรักปกติเลยครับ
แต่ว่าที่เด่นชัดอะดนตรีเมทัลคอร์จริงมันก็มาตั้งแต่90แล้วเหมือนกันแต่ว่าภาพมันอาจจะแบบมีความกึ่งความเป็นฮาร์ดคอร์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอมาถึง 2000 ปุ๊บจุดที่มันสปาร์คและทำให้ภาพมันคอชัดเจนคือ Killswitch Engage ครับผมเพราะเขาเอาดนตรีฝั่งสวีเดนหรือว่าเรียกว่า Swedish Melodic Death Metal หรืออีกชื่อนึงคือ Gothenburg Sound ลิฟกีตาร์แบบติดหูเป็นสไตล์เมโลดิกแบบตืดอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาผนวกกับโครงสร้างของดนตรีฮาร์ดคอร์จนมันเกิดกลายเป็นเมทัลคอร์ที่แบบภาพชัดมีลิฟกีตาร์แบบเมทัลแต่มีท่อนกรุ๊ปท่อนเบรกดาวน์แบบฮาร์ดคอร์ครับผมแล้วก็การร้องก็แบบใช้เสียงสำรอกสลับกับเสียงคลีนครับผมนี่คือ Killswitch Engage นี่วันนี้ผมได้ปรมาจารย์ร็อก3คนเลยนะมานั่งคุยให้คุณฟังแบบใครจะศึกษาร็อกดู EP นี้นะเว้ยมันแบบว่าโคตรมันเลยอ่ะซึ่งวงของพี่เจก็คือเมทัลคอร์นี่แหละก็วงผมมีรูทเป็นเมทัลคอร์ผสมความเป็นเดธคอร์ด้วยเดธคอร์นี่มาต่อจากเมทัลคอร์อีกทีนึงครับผมเดธคอร์เดเวลลอปมาอีกใช่ครับเดเวลลอปมาต่อเมทัลคอร์มันก็ช่วงนั้นพอมันปล่อยออกมาปุ๊บมันก็บูมมี Killswitch Engage มี Astray Dying มี Unearth มี Avenged Sevenfold ในยุคแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ Heaven Shall Burn อะไรอย่างเงี้ยพอมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็โผล่มาการ develop เอา death metal กับ hardcore มาผสมกันใช่คือการแบบวิธีการร้องแบบ death metal อะไรเงี้ยฮะตอนโครงสร้างดนตรีแบบเป็น death metal สับเยอะๆ bass beat ถูกกลับมาเอามาใช้เอามาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็มี breakdown แบบสไตล์ hardcore อันหนักหน่วงซึ่งนั่นหมายถึงว่าบ้านเราเองก็รับอิทธิพลมาด้วยเหมือนกันใช่ครับเพราะยุคนั้นจุดเริ่มต้นถ้าในฝั่งเมืองนอกช่วงแรกที่ผมเห็น deathcore เริ่มเคลื่อนไหวช่วงค่าย Metal Base หรือว่าค่าย Century Media เริ่มเอาวงเข้ามานั้นจะมี All Shall Perish ชุดแรกแล้วก็มี To the Eye of the Dead ที่ปล่อยแต่ว่า To the Eye จะมีลิฟสไตล์ติดเมโลดิกหน่อยแต่ว่าจะเล่นหนักกว่าวงท่านคอยุคนั้นเยอะมากแล้วก็ร้องเพลงแบบโหดมากครับก็ถือว่านับรวมเป็นฝั่ง Deathcore แต่ที่จุดติดเลยคือตอนวง Job for a Cowboy ปล่อย EP ชื่อ Doom ครับมีเพลงชื่อว่า Instrument of a Machine นั้นเขาปล่อยลงมาสเปซแล้วมันเป็นไวรัลของเด็กที่ฟังเพลงหนักในยุคนั้นมากแบบกระจายไปทั่วด้วยเขาเอาเสียงร้องแบบพิกซ์ควิลแบบเสียงหมูอะไรกลับมาร้องแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับเด็กยุคนั้นที่แบบโตไม่ทันยุค90นี่เขาเล่นบูทัลเดธเล่นเดธเมทัลมารวมถึงแฟชั่นที่มันก็มีความกึ่งมีความเป็นอีโมอยู่ผสมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเซอร์เคิลมันเริ่มกลับมาใช่คือผมคิดว่าคือถ้าในฝั่งของอเมริกาอังกฤษก็ยังตามเนี่ยคือวงอ่ะทุกวงอ่ะอย่างที่บอกคือเขาต้องค้นหาอะไรที่เป็นใหม่ๆครับและวัตถุดิบเขาอะจริงๆแล้วเขาก็ได้วัตถุดิบจากสิ่งเก่าๆที่เกิดขึ้นมาเหมือนกันมาผสมกันให้เกิดสิ่งใหม่ในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็นตัวของเขาเองหรือว่าเป็นในแบบที่คนอื่นยังไม่มีอะไรเงี้ยครับคืองั้นคือทุกวันนี้เราฟังเพลงเอาแค่สายเมทัลตามเนี่ยมันจะมีความผสมของหลากๆแนวมากซึ่งจริงๆแล้วถ้ากลับไปอะเหมือนกับที่แบ็คซับบาร์เกิดนะครับแบ็คซับบาร์จริงๆแล้วสมาชิกวงมันเกิดมาจากการที่เขาเล่นแจ๊สกันอ๋อเหรอครับใช่ครับเขาเล่นแจ๊สกันแล้วเอาเพลงแจ๊สมาทำจังหวะแล้วทำซาวด์ให้มันหนักขึ้นครับมันว่าสมมุติถ้าเกิดแบบพี่เจดพี่เมย์พี่โอ๊กอะไรอย่างเงี้ยผมขอแบบร็อกที่น่าสนใจสักคนละ2วงไทย1วงนอก1อย่างเงี้ยเอาแบบที่ชอบก็ได้หรือที่แบบลองไปฟังดูนะอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีวงไหนผมเอาแบบโออเลยนะยุคไหนก็ได้อะไรก็ได้เอาแล้วเป็นโจทย์แล้วโอ้โหยากถ้าวงไทยนะตอนนี้ถ้าดูเป็นพวกเด็กรุ่นใหม่นะฮะผมก็ชอบ The Darkest Romance เพลงเขามันยาวมากในการเล่าเรื่องมันเหมือนผมฟังนิทานเหมือนผมกำลังดูหนังเรื่องนึงอยู่ครับผมเลยชอบแล้วก็บวกกับดนตรีที่เขาทำแล้วผมรู้สึกว่ามันอินเข้าไปอยู่ในความรู้สึกถ้าวงนอกถ้าเป็นยุคเก่าๆผมจะชอบแพนเทล่าจะชอบถ้าเป็นนูมิทันก็จะชอบพวกกับคอนจะชอบเนี่ยลิมบิสกิตจะชอบอะไรพวกนี้เพราะมันอยู่ในเจนที่ผมโตมาแล้วได้ฟังครับถ้าสมมติเป็นเจนใหม่ก็จะฟังแบบแนวพวกกับเขาเรียกอะไรเมทัลคอร์ผมก็จะชอบพวกIP Well จะชอบพวกแบบเทิร์นสไตล์อะไรพวกนี้คือผมไม่ชอบพวกแนวพวกนี้ครับวงพวกนี้ขอเมืองนอกก่อนแล้วกันครับถ้ายุคปัจจุบันถ้าแนะนำก็แนะนำเป็น Spirit Box แล้วกันครับ Spirit Box เป็นวง Modern Metalcore ยุคใหม่แล้วก็มีความละมุนมีความพอปมีความหนักคือทุกอย่างมันกลมกล่อมมากแล้วเสียงร้องเป็นนักร้องผู้หญิงร้องด้วยส่วนวงไทย
ไม่เพื่อนเยอะไงกูพูดไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวอีกวงน้อยใจเปล่าวะ ลาบานูแล้วกันลาบานู แนะนำพร้อมแอทแทกแล้วกันครับ บอกแอทแทก พร้อมแอทแทกคือเป็นวงที่ไม่เคยหยุดพัฒนาหรือว่าหาความแปลกใหม่ให้กับตัววงเลยครับผมว่าอนาคตน่าจะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ของบอมแอทแทกเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ3 วงที่น่าสนใจกว่าก็คืออย่างวงไทยก่อนก็คือWhisper ที่เอาบริงกระแสฮาร์ดคอร์กลับมาแล้วก็น้องๆก็เก่งจนกระทั่งน้องเขาไปอยู่ค่ายฝั่งอเมริกาได้อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างอานาลีนซึ่งแบบก็เป็นวงดนตรีแบบหนักๆที่แบบเขาก็กล้าทดลองตอนนี้ก็ไปนอกแล้วไปอยู่ค่ายของออสเตรเลียอะไรเงี้ยครับกับอีกวงก็ที่พากระแสแฮร์แบกกลับมาได้ก็เป็นฮาร์ดบอยครับเขาชัดเจนในความเป็นตัวตนของที่เขาอยากที่ผมรู้สึกคิดถึงผมรู้ว่าเขามีความแบบเหมือนผมกลับไปดูไฮล็อกแล้วทำถึงไงแล้วทำถึงครับวงนอกสักวงไม่ใช่สักวงใช่ไหมฮะเอานี้ดีกว่าครับตอนนี้ที่ผมฟังบ่อยๆเลยก็คือวงบัดดี้วูดคือผมว่าวันนี้กระแสเมทัลมันไม่ใช่แค่จะเป็นฝั่งอเมริกาหรืออังกฤษอย่างเดียวแล้วหรือฝั่งยุโรปแล้วตอนนี้มันมาทั้งในภาคเอเชียเนี่ยบัดดี้วูดก็เอาความเป็นดนตรีแบบอินเดียแบบฮินดูมาผสมให้เกิดงานใหม่ๆขึ้นมาจริงๆมันมีอีกหลายๆวงฮะที่ทำแบบนี้ก็ไปเปิดฟังดูไปลองฟังแต่ละวงที่ทั้งพี่เจตพี่เมย์แล้วก็พี่โอ๊คเล่าแต่ว่าวงหลายๆวงที่พี่พูดมาก็จะอยู่บนเวทีของร็อกอารามจริงๆครับถูกไหมครับ14 กุมภาฝากดีกว่าผมพูดเองไม่มันหรอกพี่เจตเชียร์อัพหน่อยร็อกอารามก็อยากให้ทุกคนไปร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เฟสติวัลร็อกสายหนักครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ4 วง Suicide Silence Sausin The Devil Wears Prada แล้วก็ Underoath นะครับปกติแล้วจ่ายแค่วงเดียวก็ 3,000 กว่าแล้วนี่4 วงเต็มโชว์ทั้ง4 วงด้วยครับแล้วก็รวมถึงวงไทยคุณภาพอีกครับข้างเพราะฉะนั้นไปร่วมเป็นสักขีพยานทางประวัติศาสตร์ครั้งนี้กันนะครับผมโอ้ชอบมากเลย พี่เมย์ถ้าสมมติถ้าให้ผมพูดผมอยากขอบคุณผมว่าการเดินทางของผมกับพี่โอ๊คและทีมงานทุกคนนะครับมันใช้ระยะเวลาการเดินทางที่นานมากดับแรกสิ่งที่ผมกับพี่โอ๊คต้องพูดมาตลอดว่าคือผมต้องอดทนมากๆกับสิ่งที่ผมอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่เข้ามาซัพพอร์ตผมมันจะไม่มีวันนี้แน่นอนคืออยากขอบคุณแฟนเพลงอยากขอบคุณทุกๆคนที่มาซัพพอร์ตทั้งวอร์มเรคคอร์ดทั้งงานล็อกอะลามจากคอมมูนิตี้เล็กๆที่เคยนั่งคิดกันนั่งคุยกันที่เล็กๆตอนนี้ค่อยๆโตขึ้นเพราะมันเกิดจากความซัพพอร์ตของทุกคนอยากขอบคุณและอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานบริษัทของพวกเราให้มันเดินหน้าต่อแล้วผมก็เชื่อว่าวันหนึ่งมันจะโตขึ้นและทุกคนจะได้ดูวงดีๆโดยที่ไม่ต้องบินไปที่ไหนที่บ้านเราเนี่ยแหละจะมีให้ทุกคนได้ดูฮะก็วันนี้คอมมูนิตี้เราก็โตขึ้นนะครับแต่เราอยากโตกว่านี้เราอยากจะให้คนที่ไม่เคยลองมางานนี้หรือฟังเพลงแบบนี้เข้ามาลองสัมผัสงานแบบนี้ดูคุณอาจจะเห็นว่าพวกเราดูแต่งกายชุดดำสักเต็มตัวหน้าตาไม่ค่อยน่าไว้ใจ แต่รับประกันว่าไม่มีตีกันแน่ๆอันนี้เป็นคำถามที่ผมตอนแรกตั้งใจจะถามนะไม่มีตีกันแน่ๆเพราะว่าหนึ่งคือผมคิดว่าพวกเราฟังเพลงกันเราเอาอารมณ์ที่รุนแรงของเราใส่เข้าไปกับดนตรีแล้วแต่พฤติกรรมของเราไม่ใช่คนที่ชอบความรุนแรงเราแค่เสพงานที่รุนแรงแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบมีเรื่องมีราวใครหรือว่าต้องการที่จะไปชกต่อยกับใครหรือว่าทำร้ายจิตใจอะไรหรือว่าอะไรต่างๆเราแค่อยากจะมาสนุกในดนตรีในแบบที่เราชอบเราใส่ความรุนแรงไปกับการดูการแท็กกันเข้ามาเฮฮาแล้วก็ได้พูดคุยในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราพูดในแบบที่เราเป็นในแบบตัวเรามึงกูอะไรว่าไปครับแต่สำหรับคนนอกอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าวันนี้คอมมูนิตี้มันดูรุนแรงหรือเปล่าน่ากลัวหรือเปล่าอยากให้ลองเข้ามาครับลองเข้ามาสัมผัสพวกเราแล้วคุณจะรู้ว่าพวกเราเรียบร้อยสุภาพน่ารัก อยู่บ้านเลี้ยงแมวครับครับเอาจริงๆร็อกมันคือดนตรีที่มันหนักหน่วงแต่มันไม่ได้เถื่อนถอยอันนี้เราพูดกันแบบนี้แล้วก็หลายๆคอนเสิร์ตร็อกที่ไปเนี่ยคือคุณไม่ต้องห่วงเพราะว่าการที่คุณบอกว่าคุณกลัวคนตีกันเนี่ยเอาจริงคนจัดงานเขากลัวกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมันมีตีเนี่ยงานล่มเนี่ย
มันจะเกิดผลเสียเต็มไปหมด ใช่ นะครับ ใช่ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าก่อนที่คุณจะตีกันเราจะตีคุณก่อนนะเอาไม่ใช่มันจะมีการ์ดเราก็จะมีคนดูแลอย่างเต็มที่ ใช่ ไประบายทางดนตรี ใช่ครับ ให้เต็มที่ อืม 30 พฤศจิกายนจองบัตรนะครับ ปีนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง โอเค ด้วยสเกลงานที่มันใหญ่ขึ้น ครับ แล้วก็ด้วยพื้นที่ที่เราอยากให้รองรับในการคนดูด้วยฮะแต่มันก็จะมีเรื่องที่แบบเป็นพาร์ทเนอร์ในการที่เข้ามาเพราะปีนี้พอมันมีวงฝรั่งก็จะมีการขายเมอร์ชันไดส์ของวงฝรั่งต่างประเทศด้วยที่เป็นลายที่เขาทำมาเพื่อผลิตในงานนี้เท่านั้น แสดงว่างานนี้ก็จะดูผมเชื่อว่าดู official มากขึ้น ใช่ครับ ใช่ครับอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่ามีข้อที่มันต้องแก้ไขปีที่แล้วเราก็มาแก้ไขแล้วปรับปรุงให้มันดีขึ้นในปีนี้ครับอย่างเช่นเรื่องของห้องน้ำเรื่องของอาหารการกินเพราะว่าเราต้องเพิ่มบูธอาหารมากขึ้น ครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยอาหาร ไม่พอ าหารน้อยไม่พอ คนเยอะแต่ไม่พอ ครับ 14 กุมภาถ้าไม่รู้ว่าจะพาแฟนไปไหนนะคุณก็ไปตรงนั้นแหละ ผมเชื่อว่าแถวงานร็อกอารามน่าจะมีมุมมืดๆอะไรอยู่สักมุม หรือคุณจะไปหา แฟน คุณอาจจะเจอคนที่มีความสไตล์ใกล้เคียงกัน ไปสนุกกันได้ครับ อย่างที่บอกผมย้ำอีกทีนึงนะครับ30 พฤศจิกายนจองบัตรแล้วก็14 กุมภาพันธ์วันงาน ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะเข้าไป follow ด้วยเฮดแบงคอก ขอบคุณครับ ช่องทางไหนบ้างตอนนี้พี่ ก็เฮมเขาหลักๆตอนนี้อัปเดตทางเพจ Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็ TikTok ครับผม วอร์มเรคคอร์ด ครับ ช่องทางไหนบ้างครับ ก็จะเหมือนกันครับ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ก็มี เรามีช่อง YouTube YouTube ด้วยใช่ครับ แล้วถ้าจะติดตามความอัปเดตเคลื่อนไหวต่างๆ ในระหว่างนี้ของ Rock Alarm ช่องทางที่จะเข้าไปตามคือ Facebook กับ Instagram ครับ ก็คือ พิมพ์ Rock ชื่อ Alarm คำว่า Rock Alarm ได้เลยครับ โอเค ขอบคุณครับพี่โอ๊คครับ ขอบ พี่ คุ เม ณ ย์ค เช่ รับ นกัน ขอบคุณครับพี่เจนครับ เช่นกันครับขอบคุณครับ